ฮัลโหลฮัลโหล There's no point worrying about the future. Hey, Sarah, Sarah. ฮัลโหลฮัลโหลคู่นะฮะขออนุญาตเช็คเสียงก่อน There's no point worrying about the future. Hey, Sarah, Sarah. ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลโอเคมาแล้วนะครับมาแล้วเสียงมาแล้วทั้งหมดโอเคได้แล้วครับได้แล้วมาก็ขออนุญาตนะครับสวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยก่อนเลยเนาะ My time with the Spina has taught me that carrying an unreliable weapon is worse than not carrying one at all. ก็ต้องขออนุญาตสวัสดีทุกคนไว้ก่อนเลยนะครับ เพราะว่าจะเพราะว่าอะไรคือเดี๋ยววันนี้นะครับจะมาเล่นกิจกรรมต่อเนาะเพื่อกิจกรรมต่อก็นะครับ ตอนนี้โดนเตือนมาแล้วนะว่าให้รีบเล่นนะมันใกล้จะจบแล้ว แต่ว่านี้จะยิงยาวนะยิงยาวจนจบเลยของวันที่3ถึงวันที่5นะครับ จะได้ดูไปเลยว่าในส่วนของหนังเนี่ยจะถ่ายทำต่อไปยังไงและในส่วนของตัวคดีนะที่มีความเกี่ยวข้องกับนิยายนะครับจะเป็นยังไงต่อด้วยเหมือนกันเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับก็หลังจากที่ครั้งก่อนนะตัวของไฮมอนนะก็บอกกับเราว่าเอ้ยถึงเวลาแล้วเราลองไปดูเราลองไปดูกันเถอะประมาณนั้นนะครับที่เท่าที่เอาแบบที่จำได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปนะครับผมไปดูกันว่าหลังจากถ่ายทำเสร็จรอบที่แล้วเนี่ยครั้งนี้มาเราจะไปทำอะไรบ้างเนาะGoing out into the world and investigating, turning the unknown into the known. I miss this feeling. สวัสดีวันศุกร์สวัสดีครับสวัสดีเช่นกัน
สวัสดีพี่หวานด้วยนะครับสักครู่นะเดี๋ยวผมนี่แป๊บหนึ่งสักครู่ประเดิมขอบคุณครับโอเคนะฮะก็จากที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้เนาะว่าเดี๋ยววันนี้จะมาต่อกันกับเควสกิจกรรมต่อเลยนะก็หลังจากครั้งที่แล้วนะครับที่จบไปก็คือถ่ายทำเนาะก็มีการสลับตัวเป็นบทบาทนิดหน่อยนะครับแล้วก็ในส่วนของเนื้อเรื่องที่เป็นอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นตอนที่เชฟโรสได้ลงไปสืบคดีที่ใต้เมืองนะรูซันโดนะครับก็ได้พบว่ามีคนร้ายอยู่จริงนะแล้วก็มีการลองปืนคาบศิลาอะไรไปด้วยนะครับแต่ว่าอันนั้นก็ไว้มาสืบกันต่อนะครับสำหรับวันนี้เรามาดูที่จุดนัดตัวกันดีกว่านะจุดนัดพบจุดนัดตัวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อโอ้เหมือนทำสคริปต์นะเกาะโดดเดี่ยวที่ซ่อนอยู่ในสายหมอกชื่อของT3นะการถ่ายทำภาพยนตร์และการสืบคดีดำเนินไปอย่างต่อเนื่องแล้วจะผ่านไปไม่กี่วันคือไม่ได้ให้เราอยู่ในบทไอ้นี่อยู่ในกองถ่ายตลอดหรอจะได้ออกจากสนุกกลับมุมกล้องอะไรนู้นนี่นั่น Good work, everyone. We're looking to wrap with our two main ladies today. I can already smell our success. จะก็เหนื่อยหน่อยนะวันนี้เป็นฉากปิดกองของตัวละครหลักทั้งสองแล้วขั้นบันไดของพวกเราอยู่อีกไม่ไกลแล้วล่ะ What do you mean, looking to wrap? ปิดกองเป็นหมายความว่าไงก็หมายความว่าการถ่ายทำเสร็จแล้วไงหรือไม่ก็ไม่มีการถ่ายทำต่ออีกแล้วอันนี้ดีกว่า Oh, aren't you the expert now? โอ้ยเธอรู้เยอะจังเฉยเหมือนโดนด่า This upcoming scene is Oh, the they had you, two okay. Musketeers' final confrontation with the Baron. There will be quite a bit of action, but no choreography beyond what we've already rehearsed. ฉากนี้จะเป็นการเผชิญหน้าครั้งสุดท้ายระหว่างสองทหารเสือและก็ท่านบารอนโดยจะมีฉากแอคชั่นค่อนข้างเยอะทุกคนตามที่ฝึกก่อนหน้านี้ก็พอแล้วล่ะทำตามนะ Anyway, get ready. Lights, camera, action! เตรียมตัว3 2 1 action แน่น่ารักว่ะโอเคผมไม่พลาดเหมือนเดิมนะ Beautiful tonight. It reminds me of that fateful night 10 years ago. And now that I've said it, I can even make out the faint fragrance of herbal tea in the air. Enough, villain! It's time that you pay for the death of our mother! My dear Iris, have you forgotten your manners? How can you speak like this to your own father? I'd sooner swallow all of my teeth than call you father. What did I expect? Seems the daughters have turned out to be just as obstinate as their foolish mother. In this world, mora and status is everything. She thought she could blackmail me using her children and force me to grant her recognition and concessions? How naive can a woman be? Mother never asked a single thing of you. All she wished was for us to live a peaceful life, just like the others. It was you who personally brewed the poison of prejudice and sent Mother to her death. Compared to that deadly poison, the 2 bullets that will soon pierce through your heart will be like sweet mercy. ตัวมีก่อนคนฟันเทนมีปืนจริงๆว่ะ
And that's exactly why I said you're just as naive as her. Did you really think 2 muskets would be enough to defeat me? So let's see. What is stronger, Mora and power, or the 2 muskets in your hands? Get them! อ้าวเฮ้ย To leap! There are too many of them! เดี๋ยวไม่ใช้ปืนแล้วเหรอ We'll cover each other, Iris. And อ้าว Mother ใช้ will ชุ be ดฟรี watching ว่ะ over us too. Drop your weapons. โอ้ยเจ็บ Whirling snow! เอาเฮ้ย เดี๋ยวโอ้ยอายากาศแรงเกินด้วยนะ You've lost. To think I'd lose to my own 2 kids. We are no children of yours, and we'll never call that place our home. Then tell me, what did you do all this for? You lost your mother, and will soon kill your father as well. What will you gain in the end, other than sentences for your crimes? We will gain our long-awaited justice. It's over. Finally, it's over. So, where will you go now, Tulip? I'm not too sure, Iris. Maybe somewhere with lots of flowers? After all, Mother always did love going where the blossoms were. What about you? I want to go visit Mother's grave. Yeah, that's not a bad idea. Huh? Tulip, look! What is it? It's Mother's favorite. The rainbow rose. Look, it's blooming again. Excellent! That was beyond mesmerizing. Even Oh, I didn't look at that. expect the scene to go so well. And we got it in a single take. พิเศษเหลือเกิน เราเองยังไม่ถึงเลยว่าฉากนี้จะถ่ายออกมาได้อย่างราบรื่นในเพลงนี้เช็คเดียวผ่าน All right, everyone. We've got a wrap for Tulip and Iris. เราขอประกาศการแสดงปิดกองของตัวละครหลักเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย Congratulations, Ayaka and Chevrolet! ยินดีด้วยนะอายากาเชฟลอสแสดงได้เก่งมากเลย ยินดีด้วยกับการปิดกองนะ Thank you. I didn't expect our parts to wrap so quickly. I wish I could savor the experience for just a bit longer. ขอบคุณทุกคนมากๆนะฉันยังคิดไม่ถึงเลยว่าบทของฉันกับเชลลอสจะถ่ายเสร็จเร็วขนาดนี้ยังรู้สึกเสียดายอยู่เลย I totally understand. เกลียด I was not ready to say goodbye to the clapperboard either. Filming has really been a lot of fun. ฉันเข้าใจได้นะคิดอีกอย่างแต่พอคิดว่าอีกไม่กี่วันก็จะไม่ได้เล่นตีเสเลตแล้วก็รู้สึกเสียดายจังเลยนะการถ่ายทำภาพยนตร์นี้เป็นเรื่องที่น่าสนุกจังเลยในใจ You were great too, Chevrolet. The way you said long-awaited justice. ล้อเขาอีก Chills. เชลลอสเองก็เก่งมากเลยนะประโยคนั้นน่ะเหลือความยุติธรรมไหมไงนั่นน่ะสุดจะเท่เกินต้าน That is indeed my favorite line in the whole book. I still remember trying to act it out in my room the first few times I read it. อ้าวนี่เป็นบทพูดที่ฉันชอบที่สุดในหนังสือเลยล่ะเมื่อก่อนพออ่านถึงตรงนี้ทีไรก็มักจะทำท่าทางอยู่ในห้องตัวเองทุกครั้งเลยล่ะ Whoa, I would have never guessed you're that type. คิดไม่ถึงเลยนะว่าเชลลอสจะมีมุมแบบนั้นอยู่ด้วยน่ะ Who doesn't like stories where the guilty are punished and justice prevails over evil? Don't forget, I'm the captain of the Special Security and Surveillance Patrol.
ผู้ร้ายถูกลงทันความยุติธรรมมีชัยชนะเหนือความชั่วร้ายใครจะไม่ชอบตอนจบแบบนี้ล่ะอย่าลืมสิว่าฉันคือหัวหน้าทีมและตัวเป็นพิเศษของฟันเทนนะ Captain, I have something urgent to report. รายงานหัวหน้ามีเหตุการณ์ฉุกเฉินจำเป็นต้องรายงาน Please excuse me, everyone. I'll be back in just a moment. ขอโทษนะทุกคนฉันคงต้องขอตัวก่อน It's okay, don't worry about us. เธอวางใจแล้วไปทำธุระเถิดนะลืมเสียง Oh, was she whisked away by work already? I was just about to tell her how great she did. ทำไมถึงถูกเรียกตัวไปซะแล้วล่ะรอว่าจะมาชมนางสักหน่อยนะ It seemed like some urgent official business. เหมือนว่าจะมีงานสำคัญที่ต้องทำนะ Then perhaps we should thank the stars that we were able to wrap both of your parts so quickly today. Switching around the filming schedule would have been a real pain. งั้นก็ดีที่วันนี้การถ่ายทำในส่วนของเจ้าหายไปได้เรียบร้อยได้ดีไม่งั้นจะต้องปรับแผนการถ่ายทำใหม่คงจะยุ่งยากน่าดูเลยล่ะ Anyway, I actually came over to let everyone know that we're all done for today. You can go home and get some rest. จริงสิเราจะมาบอกทุกคนว่าวันนี้เลิกกองก่อนเวลาได้เรียกกับพักผ่อนกันเถอะ And one last thing, Miss Ayaka. Your acting skills today were immaculate as always. Are you sure you won't consider taking up full-time acting? See, I just happen to know this great troupe that's still looking for a lead actress. แล้วก็อายากะการแสดงของเจ้านี่ยังเข้าถึงบทบาทได้เหมือนเดิมเลยไม่คิดว่านักแสดงไม่คิดจะเป็นนักแสดงมืออาชีพจริงๆหรอพอดีเราบังเอิญรู้จักกับคณะละครหนึ่งที่กำลังรับสมัครตำแหน่งนักแสดงนำหญิงอยู่พอดีน่ะ Thank you for your kind words, Director Farina. Unfortunately, there are still many matters that I have to take care of back home at the Yashiro Commission. รู้เรื่อง I cannot remain in Fontaine to pursue an acting career. ต้องขอบคุณผู้กำกับเฟรน่าที่ชมเชยนะแต่สำนักยาชิโรที่ในสมะยังมีเรื่องที่ต้องจัดการอีกมากมายฉันไม่อาจสามารถที่อยู่ฟันเทนเพื่อทำงานแสดงด้านนั้นได้หรอกนะ Nevertheless, I will make sure to treasure this incredible opportunity in my heart. แต่ฉันจะเก็บประสบการณ์ความร่วมมือนี้ไว้ในใจดั่งสมบัติล้ำค่าเลยล่ะ Oh, that's a shame, but I understand. Just let me know if you ever change your mind. ก็ได้น่าเสียดายซะจริงแต่ถ้าเจ้าเปลี่ยนใจแล้วก็มาหาเราที่ทุกเมื่อเลยนะแล้วน้องก็เดินจากไปอ๋อโอเค I ไม่ได้ believe จาก it's ไป also about time for me to take my leave. But hopefully I'll see you on set over the next few days. Even though my part's wrapped, I'd still like to swing by and help out the crew. ฉันเองก็จะต้องขอตัวก่อนกันถึงบทบาทของฉันจะหมดแล้วแต่หลังจากนี้ฉันก็อยากจะมาช่วยกองถ่ายนะ See you tomorrow, Traveler in Paimon. ไปเจอกันพรุ่งนี้นะคาน่าไพมอน Yep, see you tomorrow. แล้วเจอกัน Well, what should we do next? Maybe we'll go investigate the case some more with Chevron today. แล้วพวกเราจะไปที่ไหนกันต่อดีล่ะเนี่ยไม่รู้ว่าวันนี้จะต้องไปตรวจสอบด้วยกันกับเชลล์หรือเปล่า Traveler, Paimon, please come with me. ไม่ต้องอะไรมากคาน่าไพมอนตามฉันมา Huh? Where are we going? ไปไหนอะ You could say that our ship has finally chanced upon one of those small, remote islands of intel. ในที่สุดเรือของเราก็ชนเข้ากับเกาะโดดเดี่ยวแล้วล่ะเอาแล้วโอเคแต่เหนือสิ่งอื่นใดขออนุญาตนะพี่ให้พี่หวานเป็นผู้ดูแลผู้ดูแลมาตรฐานไม่รู้ว่าของพี่พิมพ์ไอ้นี่เป็นยังไงพี่ลองพิมพ์ได้ไหมว่าตอนนี้ว่าชื่อพี่จะขึ้นเป็นแบบไหนพี่ชอบเดินทางไปหอสังเกตการณ์ทุกทีอ๋อหอสังเกตการณ์นี่ไหมพี่เนี่ยใช่ไหม ไอ้นี่มันเรียกว่าอะไรอะหอสังเกตการณ์มันคือตรงไหนผมก็ไม่แน่ใจแต่
แต่ไอ้ตึกเนี้ยไอ้ตึกนี้คือตึกนั้นซินคูดแล้วก็โอเคชื่อพี่เป็นนั่นจริงๆด้วยเป็นประแจก็คือตอนนี้พี่เป็นแบบเขาเรียกนะผมให้พี่เป็นเหมือนกับอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเหมือนทีมงานในช่อง เตรียมแฟกอะไรอาวุธอะไรพร้อมหมดแล้วมาดูกันดีกว่าว่า สิ่งที่เชลโรเจอร์นั้นคืออะไร เดินตามทาง Paimon's exhausted. Paimon definitely didn't expect having to float this far after a full day of filming. เหนื่อยชะมัดเลยอะถ่ายทำเสร็จเดี๋ยวจะต้องมาเดินหอบไปไกลขนาดนี้อีกอะ So, Chevrolet, why did you take us here? คือเชฟโรสเพราะงั้นเธอเลยต้องพาพวกเรามาที่นี่ทำไมอะมีเบาะแสอะไรหรอ Affirmative. It wasn't anything conclusive, but it should show us a clear way forward. ถูกต้องแล้วล่ะ ถึงจะไม่ใช่หลักฐานที่ชัดเจนแต่ก็เป็นขั้นตอนที่สำคัญ Have you ever heard of someone by the name of Emily? พวกเธอเคยได้ยินคนที่ชื่อเอมิลี่ไหม Oh, you mean that famous perfumer? นักปรุงน้ำหอมคนดังคนนั้นสินะ She's a good friend of mine. She's lent me her aid several times in the past to resolve some difficult cases. เธอมีความสัมพันธ์ที่ดีกับฉันและบางครั้งก็ช่วยฉันแก้ปัญหาบางอย่าง After I discovered the rainbow rose at the scene of the murder, I sent it to her. After all, she's probably the foremost expert on flowers and scents in all of Fontaine. ก่อนหน้านี้ไม่นานฉันเพิ่งจะส่งดอกไม้เรนโบว์โรสที่อยู่ที่เกิดเหตุให้เธอเพราะเธอทำงานอยู่กับดอกไม้ทุกวัน And then? แล้วผลลัพธ์เป็นไงบ้าง แล้วก็ There was nothing remarkable about the flower or the trace amounts of soil left on it. ไม่มีร่องรอยอื่นๆหลงเหลืออยู่บนดอกไม้เลยแถมตัวอย่างแถมตัวอย่างดินเองก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษด้วย According to Emily, the rainbow rose left by the killer was derived from a very rare cultivar. แต่มิลี่พบว่าดอกไม้เรนโบว์โรสที่ถูกทิ้งเอาไว้ในที่เกิดเหตุเป็นสายพันธุ์ที่หายากมาก Huh. อืม Paimon didn't know that there were different varieties of rainbow rose. Paimon just thought they grew everywhere in the wild. เรนโบว์โรสก็มีหลายพันธุ์เดี๋ยวหรอกเหรอดอกไม้ชนิดนี้ไม่ได้พบเรื่อยเข้าไปในฟันเทนเหรอเนี่ย Flowers that are deliberately cultivated will always show some different features from those that bloom in the wild. ดอกไม้อะไรก็ตามที่ถูกปลูกโดยมนุษย์กับดอกไม้ที่เติบโตตามธรรมชาติย่อมต้องมีความแตกต่างกันอยู่แล้ว We already knew that the rose left at the scene belonged to a special cultivar, but with Emily's expertise, we were able to pinpoint the place where it was first picked from. ก่อนหน้านี้พวกเรารู้ว่าสายพันธุ์ที่อยู่ในที่เกิดเหตุของมนุษย์เพาะพันธุ์ขึ้นมาเองแต่เอมิลี่ใช้ความชำนาญทางด้านอาชีพของเธอจำกัดขอบเขตให้แคบลง Oh, Paimon gets it now. So whoever first planted that rainbow rose was probably the killer. นั่นหมายความว่าขอแค่รู้ว่าใครเป็นคนปลูกพืชชนิดนี้ขึ้นมาคนนั้นก็อาจจะเป็นคนร้ายก็ได้สินะเนี่ย Precisely. And after we checked what we learned against some sales records from the past, we discovered that there's only one person in all of Fontaine who could grow and sell this specific cultivar. ถูกต้องหลังจากจะเปรียบเทียบการบันทึกการซื้อเพิ่มเติมได้แล้วพวกเรายังพบว่าในฟันเทนมีเพียงคนเดียวที่สามารถปลูกดอกไม้เรนโบว์โรสชนิดนี้ได้ Really? And who is it? จริงเหรอแล้วใครอ่ะ It's the novelist. ก็คือนักเขียนคนนั้นฮะ Didn't you say he had an alibi? แต่เธอไม่ได้บอกว่า To be clear, I haven't changed my mind about him. I still don't think he was the one who pulled the trigger. จนถึงตอนนี้ฉันก็ยังยืนหยัดในความคิดของตัวเองเหมือนกันว่าฉันไม่คิดว่าเขาเป็นคนฆ่าคนมาก่อน However, that doesn't mean the true culprit never visited him at his home or never purchased a rainbow rose from his garden. แต่นี่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนร้ายจะไม่เคยไปบ้านของเขาหรือเขาไม่ได้ขายดอกกุหลาบที่ตัวเองปลูกให้กับคนร้ายนะ Whatever the case, we will have to confirm a number of things with him.
ไม่ว่ายังไงการหลีกเลี่ยงการตรวจสอบไม่ได้ก็หลีกเลี่ยงการตรวจสอบไม่ได้อยู่แล้ว So you mean the next place we need to go is? งั้นตอนนี้ที่เราจะต้องไปตอนนี้ก็คือ Yes, we're going to pay him a visit at his home. ก็คือบ้านของนักเขียนโอเคมีอะไรอีกไหมคือขออนุญาตนะครับแสดงความยังไงดีอะต้องอันนี้แล้วกันเนาะต้องบอกว่าขอให้แม่ของน้องโอยาซุมินะครับหายไวๆเนาะต้องขออภัยด้วยที่เมื่อกี้ตอนดูแต่หลอกเห็นแล้วแหละนะครับแต่ว่าไม่ได้ตอบไว้มาดูย้อนหลังเอาก็ได้เนาะไม่เป็นไรนะฮะต้องอันนี้ต้องขออภัยด้วยจริงๆเพราะว่าติดหลอกอยู่ไม่อยากให้มันขัดนะแต่ก็นะครับให้กำลังใจนะส่งกำลังใจถึงไปให้ถึงแม่ของน้องโอยาซุมิด้วยนะครับไว้ทุกอย่างที่คลายก็ค่อยกลับมาแวะดูกันได้เนาะเดี๋ยวระหว่างนี้ก็เอาสุขภาพของคุณแม่ไว้ก่อนนะฮะดีแล้วโอเคมาต่อไดอะล็อกกันต่อดีกว่าเนาะไม่มีอะไรนะผมก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันแฮะ That should be his house. บ้านหลังตรงนั้นน่ะ There are so many Gardamex stationed around the place. โอ้โห That's pretty unusual, right? รอบๆมีหุ่นรักษาการเยอะแยะไปเลยมีเยอะแยะไปหมดเลยบ้านของคนธรรมดาไม่ใช่แบบนี้นี่ According to what he told me last time we spoke, he hired them so he won't be harassed or disturbed. ครั้งล่าสุดที่มาพบเขาบอกว่านี่เป็นเพราะไม่ต้องการให้ใครมารบกวนน่ะ Huh. So there are a lot of flowers in his garden, but Paimon doesn't think we'll be able to pick one without alerting the Gardamex. ในส่วนของเขาปลูกดอกไม้ไม่เยอะแยะเลยแต่จะหลีกเลี่ยงพวกหุ่นรักษาการพวกนี้ไปเก็บมันก็ยากเกินไปใช่ไหม Right, which is exactly why I think there has to be a special connection between him and the killer. เพราะงั้นฉันเลยคิดว่าความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคนร้ายต้องไม่ธรรมดาแน่ So, should we knock? ๆพวกเราไปเคาะประตูดูไหม Just wait here for now. I'd like to take care of a number of those Gardamex first. เพื่อความปลอดภัยให้ฉันจัดการกับหุ่นรักษาการบางส่วนก่อนแล้วค่อยไปดีกว่า But they're so far away. How are you planning to do that? อยู่ไกลขนาดนั้นฉันจะจัดการยังไงน่ะ Don't forget, Paimon, I'm actually the real-life captain of the Musketeers. ไพมอนคงลืมไปว่าฉันมีทางเลือกอยู่เจ็ดเคอยู่ดีก็ควักปืนขึ้นมาอะไรแล้วนะที่อยู่ใต้ป้อมปราการไหมอันนั้นแหละที่พี่ลืมทางเข้าใต้ป้อมปราการทางเข้ามันเป็นของหรือว่าไอ้นี่นะพี่โอ๊ยเดี๋ยวนะ นี่มันรวมทุกอันที่มันอยู่ในกิจกรรมหมดเลยนี่นะโอหันปืนไปหาอันนี้ไม่ได้เฮดช็อตไปหนึ่งอ้าวไม่ตายโอเคตายปะใต้น้ำอ่ะตอนนี้อยู่ใต้ป้อมปราการไหมมันเป็นของหรือเป็นพวกถ้ำอะไรเปล่าพี่ถ้าเป็นของมันก็ดำไปใต้น้ำไปแต่ว่าถ้าเกิดเป็นพวกแบบพวกซากปรักพังหรือถ้ำอะไรพวกนี้ทางเข้ามันก็เยอะอยู่นะมันแบบมันมีหลายอันต้องลองแวะดูหรือถ้าไว้ไอ้นี่ยังไงก็เดี๋ยวค่อยไอ้นี่ก็ได้พี่ All clear. Let's go. เดี๋ยวค่อยไว้หลังไมค์ไปดูลองค่อยแวะไปดูกันก็ได้เรียบร้อยแล้วพวกเราไปกันเถอะ Wait. Paimon's a little nervous now that we know he could be the killer. Can we go over our
เดี๋ยวก่อนพอคิดว่าที่นั่นน่ะจะมีฆาตกรอยู่ฉันก็รู้สึกประหม่าขึ้นมานิดหน่อยบอกฉันอีกรอบได้ไหมว่าต้องการทำอะไรอ่ะ I'll go knock on the door and make sure it's safe inside. Once we're sure that we're in the clear, I'll ask him to come with us for a quick round of questioning at the guard's headquarters. ฉันจะไปเคาะประตูก่อนเพื่อตรวจสอบความปลอดภัยในบ้านแล้วก็ถามเขาว่าจะยินยอมที่ไปกองตำรวจกับฉันไหมพวกเรามีคำถามบางอย่างที่ต้องถามเขาน่ะ But can't we just arrest him? จับกลุ่มเขาไปเลยไม่ได้หรอ We still have no evidence that he's the killer or that he lent the killer any direct aid. พวกเราไม่มีหลักฐานเพียงพอที่พิสูจน์ว่าเขาคือฆาตกรหรือให้ความช่วยเหลือฆาตกรหรือเปล่านะ Still, it would be appreciated if you could pick a rainbow rose from his garden for me while I'm talking to him. It'll help the Marashose Phantom confirm Emily's theory. แต่หวังว่าตอนที่ฉันเคาะประตูเพื่อเธอจะช่วยเก็บดอกเรนโบว์โรสของเขามาให้ฉันสักดอกก็นำกลับไปเทียบกับที่หน่วยหน้าเงาน่ะ Sure, no problem. Just be careful, Chevrolet. ได้ไม่มีปัญหาเชอร์โรสเองก็ระวังตัวด้วยนะเมื่อกี้แบบเชอร์ก็เลยพากต่อไปแล้วได้พี่หาทางเข้าป้อมปราการไม่เจอชอบลืมทางเข้าแต่วนหาจนเจอคนหาทางเข้าอยู่10 กว่ารอบป้อมปราการป้อมปราการมีรพิษทางเข้าเลยเหรอพี่ทางเข้าอ่ะถ้าทางเข้าเลยนะต้องมาที่โรงอุปรากรอ่ะโอเปร่าเอพิเล็กซ์ก็คือเราจะลงมาตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะถูกส่งตัวมาที่นี่น่าจะลงมาตรงนี้ก่อนแล้วก็มาที่เสาวาร์ปนี้เสร็จปุ๊บก็จะเรานั่นแหละประมาณนั้นนะพี่ก็คือตรงมาตรงนี้แล้วก็มาที่นี่เข้าป้อมปราการใช่ ผมก็ลืมป้อมปราการนั่นอะไรนะไปที่บ้านของนักเขียนที่ไปเอาเองคือผมก็กำลังงงอยู่ว่าป้อมปราการไหนว่าผมลืมผมหลังจากจบไอ้เควสท่านตะยุกกับอะไรผมก็ไม่ได้ไปตรงนั้นต่อเลยขี้เกียจ Baptiste, are you home? ไปมุดอุโมงค์มันมีทางเข้าอื่นด้วยเหรอพี่ใต้น้ำนั้นนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเข้าไดอะล็อกก่อนแป๊บคุณเปติสคุณอยู่บ้านไหม Who could it be at this hour? Oh, it's you, Officer Shavras. ดึกขนาดนี้แล้วโอ้เจ้าหน้าที่เชอร์โรสนี่เอง Would you mind accompanying me to the guard's headquarters, Mr. Baptiste? We would like to ask you some questions about a case. คุณเปติสคุณคงไม่รังเกียจที่จะไปกองตำรวจกับฉันสักรอบนะฉันมีคำถามอะไรบางอย่างที่อยากจะถามคุณเกี่ยวกับคดีนี้ Oh, is it still regarding the murder case from before? ยังเป็นคดีเกี่ยวกับปืนฆ่าศิลาครั้งที่แล้วสินะ I cannot confirm or deny that at this time. ตอนนี้ฉันยังบอกไม่ได้ So it is then. งั้นก็คงไม่ผิดหรอก Listen, I need you to come with me, Mr. Baptiste. คุณแบปทิสต์คำตอบของคุณล่ะ Miss Shavras, I'll save you the trouble. Oh, and you two over there? There's no need for you to pick my flowers either. It's not time for them to bloom yet. โอ้คุณเชอร์โรสฉันจะช่วยประหยัดเวลาละกันนะแล้วก็พวกคุณทั้งสองคนน่ะก็เลิกพยายามติดดอกไม้ของฉันสักทีดอกตูมพวกนั้นยังไม่ถึงเวลาที่ต้องผลิบานหรอกนะ Oh, ไม่เนียนเลย okay. ก็ได้ ไว้วุฒิไม่วงค่อยพาไปโอเคพี่ได้เลยครับ By saving me the trouble, you mean? ประหยัดเวลาของคุณที่ว่านั่นก็คือ I will confess. I was the killer. ผลน่ะฉันเป็นคนฆ่าเอง Huh? ฮะ He just admitted he's guilty. เขายอมรับแล้วอ่ะ Please relax, everyone. I'm not armed. The musket you're looking for has been buried in my backyard. สบายใจเถอะตอนนี้บนตัวฉันไม่มีอาวุธส่วนปืนถูกฝังอยู่ที่สวนหลังบ้านของฉันเอง Then it's my responsibility to inform you, Mr. Baptiste.
that everything you say right now will be used as evidence for the inevitable trial. คุณเบอร์ติสฉันขอเตือนคนฉันขอเตือนคุณไว้เลยนะว่าทุกคำที่คุณพูดตอนนี้จะกลายเป็นคำหลักฐานสำคัญในชั้นศาล Yes, I am perfectly aware of that. แน่นอนว่าฉันรู้ I must say, I hate this feeling. ฉันเกลียดความรู้สึกแบบนี้ใช่ไหม Oh, is it because I confessed, or because you've been proven wrong? เกลียดที่ฉันยอมรับผิดหรือว่าเกลียดที่ตัวเองผิดล่ะ Both, I suppose. ก็ทั้งคู่นั่นแหละผู้ตายคนนั้นทำไมถึงต้องทำแบบนั้นด้วย For the same reason as the one I wrote out in my novel, of course. I did it to exact revenge. เหตุผลก็เหมือนที่ฉันเขียนไว้ในนิยายนั่นแหละเพื่อแก้แค้น I know you haven't figured out the link between the two of us. Had you done so, I'd have been taken away to the headquarters a long time ago. ฉันไม่รู้ว่าเธอไม่พบความสัมพันธ์กับฉันระหว่างเขาฉันรู้ว่าเธอไม่พบความสัมพันธ์กับฉันระหว่างเขามันไม่อย่างนั้นฉันคงไปอยู่ในกองตำรวจตั้งนานแล้ว But that won't stop me from always remembering his grotesque face. After all, he was the one who killed my mother. แต่ฉันจำใบหน้าของเขาได้ไม่มีวันลืมเป็นเขาคนนั้นแหละที่ฆ่าแม่ของฉัน Your mother is still healthy and well. แม่ของคุณยังมีชีวิตอยู่ You know, I was adopted as a child. I was referring to my birth mother. คุณก็รู้ว่าฉันพูดว่าฉันถูกรับเลี้ยงที่ฉันพูดหมายถึงแม่ผู้ให้กำเนิดน่ะ That was never recorded in the orphanage's records. เรื่องพวกนี้ไม่ได้เขียนไว้ในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเลยนะ Please forgive a 6-year-old child for concocting some lies to protect himself after watching his mother die right in front of him. การที่เด็ก6 ขวบเห็นแม่ตายต่อหน้าต่อตามันมากพอที่จะทำให้เด็กคนหนึ่งเรียนรู้ที่จะปกป้องตัวเองด้วยคำโกหก So, your novel, it was like a record of your life? แสดงว่าที่เขียนในนิยายพวกนั้นทั้งหมดก็เป็น based on true story ใช่ปะ No, of course not. It was a work of fiction with many embellished parts. ไม่แน่นอนว่าไม่ใช่ในนิยายมีการเสริมเติมแต่งทางศิลป์เข้าไปด้วย But I am indeed the illegitimate son of a wealthy and influential man who abused his power to murder my mother. That part was 100% real. แต่ฉันเป็นลูกนอกสมรสของคนรวยคนหนึ่งซึ่งเรื่องที่คนรวยคนนั้นเป็นคนฆ่าแม่ของฉันน่ะเป็นเรื่องจริงเหมือนกัน But the man you killed didn't have a mora to his name. คนที่คุณฆ่าไปไม่ได้มีเงินดอกนะ He was a hired assassin, an irredeemable beast who sank his fangs into a defenseless woman just for a few bags of mora. เขาเป็นนักฆ่าที่ถูกจ้างมาด้วยเงินเขาเป็นสัตว์เดรัจฉานที่ทำเพื่อโมลาถึงจะต้องลงมือเพื่อฆ่าแม่ผู้ไร้เดียงสาไม่มีทางสู้ที่ไม่มีแม้แต่อาวุธในมือ But if that's really the truth, you wouldn't be telling us any of this now. You still haven't managed to take revenge against your father, the true mastermind behind it all. ถ้าเป็นเรื่องแบบนั้นจริงคุณไม่ควรบอกเรื่องพวกนี้กับเราเลยนะคุณยังไม่ได้ฆ่าคนที่บงการอยู่เบื้องหลังตัวจริงเลย I never thought I'd hear that kind of thing from the captain of the Special Security and Surveillance Patrol. คิดไม่ถึงจริงๆว่าจะได้ยินคำพูดนี้ออกมาจากปากของหัวหน้าทีมลาดตระเวนพิเศษ I'm simply skeptical about your motives. ฉันกำลังสงสัยแรงจูงใจของคุณในการทำเรื่องนี้ทั้งหมด It's simple, really. I've grown tired of everything and don't want to shoulder this burden anymore. มันง่ายมากเลยฉันเหนื่อยแล้วไม่อยากแบกรับเรื่องนี้ทั้งหมดอีกต่อไปแล้ว You may have considered me too soft to pull the trigger. Well, as it turns out, you are exactly right. I've become overwhelmed by the aftermath of the murder. คุณคิดว่าฉันเป็นคนประเภทที่ไม่กล้าลั่นไกซึ่งคุณก็พูดถูกหลังจากนั้นที่ลั่นไกไปแล้วสิ่งที่ตามมาก็คือความทุกข์ทรมานที่แท้จริง So you're going to call a stop to your revenge, just like that? คุณก็เลยยอมแพ้เรื่องการแก้แค้นไปใช่ไหมยอมแพ้ The true mastermind is too rich and too powerful for me. I've accepted that I will never be able to avenge my mother alone. พ
คนคนนั้นมีอำนาจและมีเงินเหลือเกินมากเหลือเกินฉันรู้ว่าลำพังตัวฉันเองคนเดียวไม่สามารถแก้แค้นได้สำเร็จแน่นอน And so what? The characters in your book never gave up. แล้วยังไงล่ะในหนังสือของคุณไม่ได้เขียนไว้แบบนี้นี่ Now, Officer Shavras, I'm the one who has killed a man, aren't I? Are you trying to convince me to commit another crime? ฉันนึกว่าระหว่างเราสองคนฉันคือคนร้ายซะอีกนี่คุณกำลังยุยงให้ฉันก่อคดีอาชญากรรมอีกหรือเปล่านะคุณตำรวจ What's your father's name? How do you plan to prove the veracity of all of your claims? คนรวยคนนั้นน่ะชื่ออะไรล่ะคุณจะพิสูจน์ได้ยังไงว่าสิ่งที่คุณพูดเป็นความจริง Well, I'd like to speak with you privately. ฉันอยากจะคุยกับคุณตามลำพัง Sure. Why don't we speak privately at the guard's headquarters? ก็ได้ไปคุยกันที่กองตำรวจจะดีกว่าไหมนะ No, it has to be here. I must ensure that we won't be overheard. ไม่มีแค่ที่นี่เท่านั้นที่จะไม่ถูกคนอื่นได้ยิน Fine. Let's talk here. ได้คุณพูดเถิด When I said won't be overheard, I meant by anyone. คนอื่นที่ฉันหมายถึงทุกคนยกเว้นคุณ I would like to speak with you and you alone. ฉันแค่บอกแค่กับคุณคนเดียวงั้นพวกเราหลบไปก่อนก็ได้ Thanks. I appreciate it. ตกลงรบกวนพวกเธอด้วยนะ Please stay safe, Shavras. เชโรสระวังตัวด้วยนะร้องไง All right. Let's hear it. โอเคคุณพูดมาเถอะ Will you really believe what I'm about to say? คุณจะเชื่อฉันจริงๆเหรอ Well, that depends on what you're going to tell me. ฉันจะต้องฟังสิ่งที่คุณพูดก่อนถึงจะตัดสินใจได้ Fair enough. Fair enough. Then listen closely. ก็ได้งั้นคุณฟังให้ดีล่ะโอเคไม่ได้ยินจริง คือกำลังจะล้อเลยSo that's how it's all connected. เรื่องราวทั้งหมดเชื่อมโยงกันหมดแล้ว So, it seems you believe me after all. ดูถ้าคุณจะเชื่อสิ่งที่ฉันพูดนะ Do you want me to go public with this? คุณอยากจะให้ฉันเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นไหม No, of course not. At least, not right now. ไม่ใช่ตอนนี้แน่นอนอย่างน้อยก็ไม่ใช่ตอนนี้ Then why did you bother telling แน่ me? นอนว่าไม่ใช่ตอนนี้งั้นคุณบอกเรื่องนี้กับฉันทำไม You've read my work. What do you think? คุณเคยอ่านนิยายของผมนี่คุณก็รู้ Even if you were to go public with all of this right now, he'd simply deny everything. ต่อให้ตอนนี้คนไปเปิดเผยข้อมูลพวกนี้ให้กับสำนักข่าวรู้ แต่สิ่งที่คุณได้รับมันก็มีแต่เพียงแค่การปฏิเสธของเขาเท่านั้น It's been too long. Almost 20 years. Anything that could be used as evidence has long faded away. Even if there might have been a solitary island of truth once upon a time, it has long sunk beneath the waves by now. เรื่องนี้มันผ่านมานานมากแล้วเกือบ20 ปีแล้วหลักฐานที่ได้สลายหายไปนานแล้วด้วยต่อให้จะมีเกาะโดดเดี่ยวอยู่บนผิวน้ำแต่ตอนนี้มันก็จมลงสู่ใต้ท้องทะเลลึกไปแล้วล่ะ Justice will never find him. ความยุติธรรมไม่มีวันถึงตัวเขาได้ Not if you don't try. ถ้าไม่ลองแล้วจะรู้ไหมได้ไงล่ะ I know that as the captain of the Special Security and Surveillance Patrol, you will always stand on the side of justice. ฉันรู้ว่าในฐานะหัวหน้าทีมหน้าต่อเป็นพิเศษอย่างคุณคงยืนอยู่ฝั่งเดียวกันกับความยุติธรรม But do you really think a cushy life in prison really constitutes justice for him? แต่คุณ I bet he could lead an extremely comfortable life in the fortress of Meripede. แต่คุณคิดว่าความสงบในคุกก็คือความยุติธรรมสำหรับเขาจริงๆเหรอใช่เพราะนั้นเลยพวกเขาสามารถใช้ชีวิตอย่างสงบสุขกับอย่างสุขสบายในป้อมปราการเมรุพิษได้อย่างแน่นอน What are you trying to say? คุณอยากจะพูดอะไรกันแน่ฮะ I've been observing you from a distance.
Your portrayal of the musketeer was exquisite. ฉันไปสถานที่ที่คุณถ่ายทำมาแล้วคุณแสดงเป็นทหารเสือได้เท่มากเลยล่ะ Pull the trigger of justice against him. Let the villain get what he deserves. นำพาความยุติธรรมมาสู่คนบาปคุณไม่คิดว่านี่เป็นการพิพากษาที่เขาควรได้รับน่ะเหรอ You want me to let you go so you may complete your revenge? ตอนนี้คุณอยากให้ฉันยอมปล่อยคุณไปเพื่อให้คุณไปแก้แค้นให้สำเร็จสินะ No, Officer Shavras. I know that would be impossible. ไม่เจ้าหน้าที่เชลโรสฉันรู้อยู่แล้วมันเป็นไปไม่ได้ No. What I'd like is for you to perform the deed on my behalf. ฉันหวังว่าคุณจะช่วยแก้แค้นแทนฉันให้ได้สิให้สำเร็จในขณะเดียวกันไม่นานไม่ไกลจากนี้ Sure is taking your time. What could they be talking about anyway? เอ้ยเชลโรสช้าจังเลยพวกเขาพูดอะไรกันอยู่นะ Paimon's worried. What if he decided to attack her? ฉันเป็นห่วงจังอะเธอคงไม่ได้ตกอยู่ในอันตรายใช่ไหมเชื่อฝีมือของชิโรซี่คนที่ตกอยู่ในอันตรายน่าจะเป็นอีกฝ่ายมากกว่า Oh, you do have a point. เฮ้ยเรื่องนี้ฉันนี่ก็รู้นะ Still, do you have any idea who the rich person might be? And why the novelist doesn't want us to hear what he's saying to Chevres? แล้วเธอว่าใครคือคนบงการอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้กันแน่ฮะทำไมนักเขียนคนนั้นถึงไม่ยอมแพ้เอ๊ะทำไมนักเขียนคนนั้นถึงไม่ยอมเล่าเรื่องให้เราฟังล่ะ Sorry to keep you waiting, you two. ขอโทษที่ให้รอนอนนานนะทั้งสองคน Hey, how did your talk go? นี่เพื่อเธอคุยกันมีเป็นไงกันบ้างนะรู้แล้วเหรอว่าใครว่าคนรวยคนนั้นคือใคร I've already sent someone to escort Baptiste back to the headquarters for questioning. He wasn't lying about the musket. It was indeed buried in his backyard. ฉันได้เรียกคนให้พาเบติสกลับไปที่กองตำรวจเพื่อทำการสืบสวนสอบสวนแล้วล่ะอย่างที่เขาบอกอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุฆาตกรรมซ่อนอยู่ที่หลังบ้าน But what about the name? Did he tell you the name of the rich guy? แล้วคนที่อยู่บงการเบื้องหลังก็คือชื่ออะไรอ่ะ Yes, he did. But for now, I have to return to the special patrol. There are still a few loose ends I need to tie up. ใช่เขาบอกฉันแล้วแต่ตอนนี้ต้องกลับไปที่ทีมนักตบพิเศษเพื่อดำเนินการขั้นต่อไปก่อนเกิดอะไรขึ้นกันแน่แต่ไม่ได้ส่งหมายเชลโรสไปปาในบางอย่างกับเราด้วย I'll probably be quite busy over the next few days, so apologies if you don't see me on set. หลายวันต่อจากนี้ฉันคงต้องยุ่งวุ่นวายกับคดีคงไม่ได้ไปที่สถานที่ถ่ายทำแล้วหรอกนะ All right, Paimon understands if you can't tell us everything you know. We'll just keep an eye on the Steambird then. ก็ได้ดูท่าจะไม่สะดวกที่จะบอกพวกเราสินะงั้นเราจะรอเดี๋ยวพวกเราจะรออ่านหนังสือพิมพ์ติมเบอร์ละกัน Actually, there's still something else I need your help with. แต่ความจริงแล้วฉันมีเรื่องอยากจะขอพูดถึงอีกเรื่องหนึ่งด้วยนะเอ้าเราจะไม่ป้อ ถ้าปล่อยให้รอเก้อะโดเอ้ยโอเคไม่เป็นไรก็วันที่3สั้นมากครับสั้นจริงๆถ้าพูดถึงเนาะเดี๋ยวทำสคริปต์เลยไหมผมคิดว่าน่าจะอยู่แถวๆเมืองฟอนเทนแหละว่าไปที่ตรงนี้ก่อนเลยก็แล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวทำสคริปต์เวลาเอาวันนี้จะจบไวหรือเปล่าถ้าจบไวผมจะได้สตรีมฟอนในอีกเกมหนึ่ง ผมอยากเอาสตรีมดูนะไม่ใช่อะไร โชว์ฟอร์มโอเค We haven't seen Chevres since that night at Baptiste's place. เราถูกจับฉันยังไม่เจอเชลโรสเลยอ่ะ Worrying about ไม่สนใจแล้วพวกเราไปคุยกับไปหาทุกคนกันเถอะเนาะโอเคก็ หลังจากวันนั้นเชลโรสก็ไม่คุยอะไรกับเราอีกเลย เราก็เลยทะเลาะกันเลยวะบอกเราก็เลยแบบว่ามาที่กองถ่ายก่อนไพมอนบอกประมาณนั้นนะเนาะโอเคคนน้อยลงมาก Good morning. I
joke and we were just talking about you. อรุณสวัสดิ์นะเมื่อกี้ฉันกับคาร่าฉันกับอายากะเพิ่งจะพูดถึงเธอพอดีเลยอะ Is Chevrolet still not joining us today? วันนี้เชลลอสยังไม่มาด้วยกันหรอ Probably not. We haven't seen her either. เราก็ยังไม่เจอกับเธอเลยเหมือนกัน Huh? That's such a pity. Director Farina said that we've only got a few small scenes left before wrapping up the entire thing. น่าเสียดายจังได้ยินผู้กำกับบอกว่าวันนี้เหลือแค่ถ่ายฉากสุดท้ายก็เสร็จแล้วอะ She even said that she'll get me into a couple scenes so everyone will have a chance to shine in front of the camera. อีกอย่างผู้กำกับยังบอกอีกว่าจะเตรียมฉากไว้ให้พวกเราทุกคนมีโอกาสได้เข้ากล้องด้วยกันได้ล่ะ We were also planning on having a victory feast once we're all finished filming. You can join us, right? พวกเรากำลังเตรียมจัดงานเลี้ยงฉลองปิดกองหลังจากถ่ายทำภาพยนตร์เสร็จด้วยพวกเธอเองก็มาเหมือนกันใช่ไหมแน่นอนอยู่แล้ว If only Chevrolet was here. I still haven't taken a photo with her. ถ้าเชลโรสอยู่ที่นี่ก็ดีสิฉันจะได้ถ่ายรูปคู่กับเธอด้วยอยากถ่ายรูปคู่กับเธอจัง That can't be helped. Those special patrol folks are like phantoms when they've got a case on their hands. ช่วยไม่ได้แล้วนะฉันรู้ว่าถ้าทีมนักตบพิเศษยุ่งขึ้นมาจะหัวหมุนขนาดไหน But to be honest, I'm even more concerned by what I read in the Steambird earlier this morning. It said that the killer in the murder case was none other than the author of the Two Musketeers. แต่สิ่งที่ฉันกังวลยิ่งกว่านั้นก็คือคดีฆาตกรรมเต็มไปด้วยปืนฆ่าเวลาของหนังสือพิมพ์ Steambird เมื่อเช้านี้ฆาตกรก็คือนักเขียนสองทหารเสือคนนั้นน่ะ Oh yeah, I heard about that too. He came forward and confessed his crimes, but gave no explanation as to why he pulled the trigger. ใช่ดิฉันเองก็เห็นแล้วเหมือนกันแต่เขาไม่ยอมรับสารภาพผิดเลยแต่กลับไม่ยอมบอกว่าทำไมเขายอมรับสารภาพผิดแต่กลับไม่ยอมบอกว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้น We didn't know about this case at all when we joined the film. Is it going to affect the reception of our work? ถึงพวกเราจะไม่ได้รู้เรื่องนี้ตั้งแต่ต้นจนจบกันเถอะนะแต่ภาพยนตร์เรื่องนี้จะไม่ได้ผลกระทบอะไรใช่ไหม From a pure publicity standpoint, this will draw a lot more attention to our film. I have to say, though, that no director can be perfectly comfortable with garnering attention through means other than artistic skill. ถ้าในแง่ของผลลัพธ์แล้วสิ่งที่เพิ่มความนิยมให้กับภาพยนตร์ของพวกเราสิ่งนี้จะเพิ่มความนิยมให้กับภาพยนตร์ของเราเนี่ยนะแต่เราต้องขอบอกก่อนเลยนะว่าผู้กำกับแม่เดี๋ยวแป๊บนึงนะทำเสียงเพลงหน้าปุ๊บมันลงไปหมดเลยแต่เราจะขอบอกกันเลยนะว่าไม่มีผู้กำกับคนไหนที่จะรู้สึกดีใจกับการดึงดูดความสนใจของผู้ชมด้วยวิธีอื่นหรอกนอกจากทักษะทางศิลปะ To be fair, I feel like that ship sailed the moment you allowed yourself to be named as the director on our posters. แค่มีชื่อคุณอยู่ในคอลัมน์ผู้กำกับบนโปสเตอร์ก็เรียกผู้ชมได้ไม่น้อยแล้วล่ะ It's not my fault that I'm super popular. What was that saying again? My popularity has, การที่เราดังเนี่ยไม่ใช่ความผิดของเราซะหน่อยประโยคนั้นพูดว่าไงนะที่ใช้เพื่ออธิบายความโด่งดังของเรานะ Sunk to an all-time low? โอ้โหอดีตเคยพังตอนนี้พังพินาศ spread to the four corners of Tibet. เชื่อเสียงเรื่องลือระเบิดไปไกลต่างหากกุหลาบเบ่งบานอยู่ที่ใดจะบอกว่าชิโอริพูดโคตรแรงเจ็บจี๊ดเลยเจ็บแทนเลยExcuse me, everyone. ขอโทษทุกคนแต่ต้องขอรบกวนหน่อยนะ Xavier! Feels like it's been ages since we last saw you. ซาเวียรู้สึกเหมือนไม่ได้เจอกันนานเลยนะ I've been talking non-stop with the Film Association, and I'm absolutely swamped trying to coordinate the film's marketing. So forgive me for not being around more often, but please believe me when I say that I will make sure everyone's hard work gets the exposure it deserves. ช่วงนี้ฉันอยู่กับการสื่อสารกับคนของสมาคมภาพยนตร์เกี่ยวกับเรื่องที่เรื่องผลการโปรโมทเลยไม่มีเวลามาทางนี้จริงๆแต่ฉันจะต้องให้ความพยายาม
ของทุกคนได้ยืนอยู่บนเวทีที่อลังการที่สุดงดงามที่สุด Oh, seems like you've been fighting your own battles. เป็นการต่อสู้อีกสนามรบหนึ่งสินะเนี่ย Yes, that's one way to put it. ฮ่าพูดแบบนี้ก็ได้ล่ะ Oh, and before we begin the final round of filming, please allow me to finally introduce you to จริงสิก่อนที่ภาพยนตร์ของเราจะถ่ายวันนี้ฉันขอแนะนำให้ทุกคนรู้จัก the original investor of our film, Mr. Morris. อ้าวคนนี้คือนักลงทุนภาพยนตร์ที่ฉันเคยพูดถึงก่อนหน้านี้คุณโมลิสA pleasure to meet you all. สวัสดี Yes, glad to make your acquaintance, Mr. Morris. We've heard about the issues you've encountered with your financial situation, and genuinely hope that things have taken a turn for the better. สวัสดีคุณมอริสก่อนหน้านี้ฉันได้ยินมาว่าสถานการณ์ทางการเงินของคุณประสบปัญหาฉันหวังว่าตอนนี้จะดีขึ้นแล้วนะ Oh, well, the situation has indeed improved somewhat. ก็ดีขึ้นบ้างแล้วล่ะDon't worry, Mr. Morris. Accidents and last-minute challenges happen all the time. There's no need to blame yourself over it. ไม่เป็นไรหรอกนะคุณมอริสเรื่องแบบนี้ไม่มีใครที่คาดเดาได้หรอกคุณเองก็จะคุณไม่จำเป็นที่ต้องรู้สึกแย่กับเรื่องนี้นะ The good news is that we're almost done filming now. And I would even say that this is the best story I've ever seen. ข่าวดีก็คือพวกเรากำลังจะปิดกองแล้วฉันกล้าพูดได้เลยว่านี่จะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดเท่าที่ฉันเคยดูมาเลยล่ะ Is that so? I see. That's great news. งั้นก็เยี่ยมไปเลยนะ All right, now that we've gotten all the pleasantries out of the way, let's get the show on the road. เอาล่ะในเมื่อทุกคนทักทายกันพอประมาณแล้วพวกเราไปเริ่มกันเลย We'll mostly be filming typical people and scenery from the streets today to improve the sense of environmental ambiance in some parts of the film. วันนี้จะถ่ายทิวทัศน์แล้วคนบนท้องถนนเป็นหลักเพื่อถ่ายทอดสภาพแวดล้อมเฉพาะในภาพยนตร์ Oh, and there'll be a cameo for Mr. Kamisato and Miss Yoimiya as well. They'll be used to show outsider perspectives on the fates of the two musketeers. อีกสักครู่จะมีแขกรับเชิญคุณอายาโตะกับย่อยมิยะมาเพื่อแสดงมุมมองของบุคคลภายนอกที่ไม่ต่อทางเสียของฟอนเทน That's right. Ayato should be here any minute. ท่านพี่บอกว่าเดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวเขาก็จะมาถึงแล้ว Excellent! Then let's start with the scenery shots. Camera and clapper loader, you're up. เยี่ยมไปเลยงั้นพวกเรามาถ่ายฉากวิวทิวทัศน์กันก่อนเถอะตากล้องผู้กำกับเตรียมตัวให้พร้อม Yep, we'll be ready. ไว้ใจพวกเราได้เลย Remember, all we need are some wide zoom shots of the streets. If you happen to find some particularly lovely patches of flowers and grass, feel free to grab some close-ups of those as well. จำไว้นะพวกเราต้องถ่ายแค่ระยะไกลวิวทิวทัศน์ของท้องถนนเท่านั้นถ้ามีดอกไม้ใบใหญ่ที่ดูน่าสนใจก็แค่ถ่ายมุมแคบมาด้วยล่ะReady? Lights! Camera! Action! เตรียมตัว3 2 1 action ไป Okay, now move the camera slowly. ดีค่อยๆเคลื่อนกล้องไปช้า Try to focus on that flower. ๆพยายามโฟกัสที่บนดอกไม้นั่น What's wrong? Just adjust the focal length a bit. เป็นไรไปแค่ปรับโฟกัสแค่ปรับโฟกัสการถ่ายภาพก็พอ Something the matter? แต่กล้องกล้องถ่ายรูปเหมือนจะเจ๊งแล้วเลนส์กล้องไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลย Huh? But wasn't it working fine for all the days before? ฮะก่อนหน้านี้ยังดีอยู่เลยนี่นา Veronique, can we try a different camera? เวโรนิกเอากล้องถ่ายรูปมาเปลี่ยนหน่อยสิ No problem. How about this one? ได้เลยมาลองเครื่องนี้ดู All right, let's give it another try. Lights, camera, action! งั้นพวกเรามาเริ่มกันใหม่3 2 1 action ไปว้าเสียงขัดข้อง Don't tell me. This one is broken too? ทำไมเครื่องนี้ก็พังเหมือนกันล่ะ Veronique, do we have any other spare ones we can use? เวโรนิกพวกเรามีสำรองอีกไหมอะ I'm
I'm afraid we only brought these two today. วันนี้เอามาแค่2 เครื่องนะ What? Then What? go find a workshop to get them repaired right away. Oh, and you too, Bono. Go find our spare camera in the warehouse and bring it back to the set. อะไรนะใช่อย่างนั้นก็ต้องไปหาร้านซ่อมให้เร็วที่สุดปอนโนกลับไปที่โกดังแล้วเอากล้องถ่ายรูปที่เหลือของพวกเรามา On it. เราทราบเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวนี้ Greetings, everyone. My apologies for the delay. Is something the matter, Ayaka? เพลงก็ขึ้นพอดีเลยนะขอโทษนะฉันมาสายแล้วบรรยากาศตอนนี้ It seems like there are some issues with the filming equipment today. We're stuck for the moment. ดูเหมือนว่าการถ่ายทำวันนี้เกิดอุบัติเหตุขึ้นนิดหน่อยไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่เลย I see. อย่างนั้นเอง Well, let's not just stand here twiddling our thumbs. Actors, to the makeup booth. We'll start on the next scene as soon as we get a working camera. เอาเถอะพวกเราอย่ารอให้เสียเวลาเปล่าๆเลยนักแสดงไปแต่งหน้ากันก่อนช่างซ่อมกล้องรูปถ่ายรูปเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะถ่ายทำฉากต่อไปทันทีหลังจากผ่านไปไม่นานเบโรนีก็กลับมาพร้อมกับเรื่องถ่ายรูปตัวใหม่ People at the workshop told me that the part which holds the lens in place seemed to have fallen off. That's super strange. It was perfectly fine just yesterday. คนในเวิร์กช็อปบอกว่าส่วนที่ยึดเลนส์หลุดแปลกจังเมื่อวานยังปกติอยู่เลยนะ Well, no time to dwell on that now. Let's get back to filming. ไม่ต้องสนใจมากพวกเรารีบถ่ายต่อเถอะ Ahem! Quiet on set! Places, everyone! Lights! Camera! Action! ทั้งหมดเงียบ3นักแสดงเข้าที่นะ3 2 1 action By the way, have you heard about that recent murder case? Yes, I have. It seems that they've caused quite the commotion in the city. I heard that the chief of the guards is so mad about not catching the culprit that he's about to explode. Oh? I find that quite hard to imagine, considering how he already looks most days. Director, we have a problem. อ้าวแย่แล้วผู้กำกับ Oh, we're in the middle of a take! Couldn't you wait until we wrapped up this scene? ตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่นะมีเรื่องอะไรถึงเราถ่ายก่อนไม่ได้อะ No, Director, our film, all the finalized film that we've been keeping in the case has disappeared. ฟิล์มเนกาทีฟที่ถ่ายเสร็จแล้วที่เอาไว้ในกล่องไม่รู้ทำไมถึงหายไปหมดเลย What did you say? อย่าไม่ดีนะจะพูดว่าไงนะ Mr. Bono, please take me to where the film was kept right away. คุณบาโนช่วยพาฉันไปที่เกิดเหตุเร็วเข้า I'm coming too. ช่วยไปด้วย No, Yoimiya, you have to stay here. ไม่เจวิยะจะไปไม่ได้ Oh. Okay, listen up. Everyone who's not working on this current scene can go with Bono to look for the film. Everyone else, stay put and wrap up the scene. เอาล่ะฟังเรานะทุกคนที่ไม่เกี่ยวข้องกับฉากที่ถ่ายอยู่ให้ตามบอนโดไปให้หมดเลยไปหาฟิล์มเนกาทีฟส่วนคนอื่นที่อยู่ที่เดิมแล้วก็ถ่ายต่อไป Unbelievable. How could all these problems happen in just one day? ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นรวดในวันเดียวเนี่ยนะหลังจากผ่านไปครู่หนึ่ง We're back. กลับมาแล้วล่ะ How did it go? Did you find the film? เป็นไงบ้างหาเจอไหม We found it in the sewers. พบมันอยู่ที่ท่อระบายน้ Huh? In the sewers? Is the film still okay? ำฮะแล้วฟิล์มเนกาทีฟไม่ได้เสียหายใช่ไหม We discovered it just in time, so we should still be able to salvage it. The others are checking now to see if we lost any specific scenes. ดีที่เราเจอได้ทันเวลาคงไม่มีปัญหาอะไรแรงคนอื่นๆกำลังตรวจสอบอยู่ว่ามีร่องรอยฉีกขาดอะไรไหม You scared me for a moment there. I nearly thought we had lost everything. ตกใจแทบแย่นึกว่าความพยายามทั้งหมดที่ผ่านมาจะสูญเปล่าซะแล้ว I really don't want to experience that feeling of despair again. ความรู้สึกสิ้นหวังแบบนั้นเราไม่อยากพบมันอีกครั้งที่2แล้วล่ะ Okay, but who could have stolen the film and dumped it there?
แต่ว่าเนี่ยใครเป็นคนก่อเรื่องพันนี้ขึ้นมาได้นะเนี่ย Could it be some competitors working on other films? เป็นไปได้ไหมว่าจะเป็นคู่แข่งจากทีมอื่นนะ If they wanted to harass us, why wait until the last day? แล้วทำไมทุกอย่างถึงเกิดขึ้นในวันเดียวล่ะ แปลกๆ Okay, we don't have time to really look into it right now. Let's strike while the iron is still hot and wrap this thing up once and for all. ไม่มีเวลามาคิดเรื่องอื่นแล้วล่ะเนาะ เรามารีบถ่ายทำฉากถ่ายให้สำเร็จ ตอนนี้ที่ยังไม่มีปัญหาอะไรอื่นๆกันเถอะเนาะ Yeah, let's finish it. ใช่แล้วเธอพูดถูกด้วยความพยายามของทุกคนในที่สุดก็ปิดฉากแต่ถึงเกิดขึ้นในระหว่างถ่ายทำทุกคนก็เอาชนะในตัวอย่าง I would like to officially announce that our entry to the festival, The Two Musketeers, has now concluded filming. เราขอประกาศว่าการถ่ายทำสองทหารเสือเสร็จสมบูรณ์แล้วไป Paimon is spent. It's so late already. เหนื่อยชะมัดนะนี่เย็นขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย Even though the filming process proved to be extremely challenging, everyone provided valuable and unique contributions to the final product. Thank you all for your dedication and support. ถึงแม้ว่าตอนที่ถ่ายทำจะยากลำบากแต่ทุกคนที่นี่ก็มีส่วนทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ มีพลังที่ไม่มีใครเทียบได้ขอบคุณสำหรับการทำงานหนักของทุกคนนะ And just like Director Farina, I would also like to extend my most heartfelt thanks to all of you. Really, you've all helped me so much. I just... เช่นเดียวกับผู้กำกับฟลอริน่าฉันเองก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือฉันจริงๆฉัน All right. Let's save the awards speech for later and hopefully also get some rehearsals in before the real thing. เอาล่ะเจ้ากลับไปฝึกพูดตอนขึ้นรับรางวัลในพิธีมอบรางวัลให้มากๆเถอะเนาะ Anyway, now it's time to party! Let's all make our way to the beach and have a celebration feast so loud and fun that even the blubber beast will want in. ต่อไปได้ถึงเวลาปาร์ตี้แล้วล่ะทุกคนไปที่ชายหาดแล้วก็จัดปาร์ตี้เลี้ยงฉลองที่ขนาดบับเบิ้ลบีสที่อยู่ใต้ทะเลต้องยินดีเสียงกันเถอะเนาะโอเคปาร์ตี้ให้มันจะไปปาร์ตี้เฮ้ Whoa, this place is hopping. ว้าวคือจังทุกคนโล่งใจที่ถ่ายเสร็จแล้วก็เป็นอย่างนี้ทีนะเนี่ยเราไปคุยกันเถอะ Have you ever seen a fireworks show, Mr. Morris? It's pretty amazing. คุณมาริสแต่หมายไฟน่าสวยมากเลยนะ I'm afraid I haven't, but I'll take your word for it. งั้นเหรอคือฉันก็ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะพยายามจะไม่คุยกับพวกตัวละครหลักๆแต่ว่าทำไมชิโอริมานั่งอยู่ตรงนี้ This is turning out to be quite the party. ดูเหมือนจะคึกคักเกินไปหน่อยนะโอเคถามคนเนี้ย I was thinking, if this film turns out to be a success, could I ask the two of you to stay and be a part of my crew? ฉันคิดว่าถ้าภาพยนตร์เรื่องนี้ประสบความสำเร็จแล้วฉันจะขอให้พวกเธออยู่กับทีมภาพยนตร์ของฉันต่อได้ไหมนะ Of course, I'll definitely increase the pay for next time. แน่นอนว่าครั้งหน้าจะตอบแทนเยอะกว่านี้แน่นอน I'd be more than happy to, Mr. Xavier. แน่นอนคุณซาเวียฉันยินดีอย่างมากเลย Thank you for the offer, Mr. Xavier. But I've made some plans to go on a journey to the other nations once the festival is over. ขอบคุณสำหรับคำชวนของคุณนะแต่หลังจากภาพยนตร์เรื่องนี้จบฉันอาจจะเดินทางไปต่างประเทศนะ Is that so? Well, then in that case, bon voyage, Miss Veronique. Please feel free to get in touch once you've returned to Fontaine. งั้นเหรอเอาเธอขอให้การเดินทางของคุณราบรื่นและแต่ทีมของฉันก็ยังต้อนรับคุณเสมอนะคุณเวโรนิกโ
โอเคเหมือนทุกอย่างจะเป็นไปได้ดีนะหลังจากนี้ว้าวคุยกับเฟอร์ดินานด์กันก่อนเลยละกันเฟอร์ดินานด์ Oh, my darling clapper loader and camera operator. You've both worked really hard. โอ้นี่มันตากล้องแล้วก็ผู้กำกับที่น่ารักของพวกเรานี่นาใครทำมันเหนื่อยหน่อยนะ Paimon thinks you worked even harder than us. Honestly, Paimon was getting a little tired of playing with the clapperboard by the end of it. คือในนั้นต่างหากที่ลำบากกว่าคือตามตรงนะพอฉันได้ท้ายฉันก็ได้ตีเสลดจนเบื่อไปหมดแล้วล่ะ Worst of all, Paimon started having dreams of you shouting, Lights, camera, action! Into Paimon's ears. The actual dream can't even start until you've yelled that. สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือคำที่ฉันปั่นน่ะจะได้ยินเสียงของเฟรนด์ตะโกนว่า3 2 1แอคชั่นพอคนตะโกนเสร็จความฝันของฉันก็จะดำเนินต่อไป Hey, if anything, shouldn't I be more grand and delightful than your dreams? We've been through so much together, and that's how your brain remembers me. ภาพลักษณ์ของเราในความฝันของเจ้ามันควรจะยิ่งใหญ่กว่านี้สิพวกเราผ่านอะไรมาด้วยกันมากมายแต่เจ้ากับจำแต่เรื่องนี้นี่นะ That's not Paimon's fault. We've just used the clapperboard too much lately. นี่มันไม่ใช่ความผิดของฉันสักหน่อยตอนที่ฉันตีเสลดเยอะเกินไปหน่อยฮะ Anyway, what's most important is that we've wrapped the film. I'm pretty confident that we'll take first prize. ยังไงก็เถอะนะตอนถ่ายทำเสร็จสิ้นไปได้ดีเรามั่นใจว่าจะต้องได้รางวัลอันดับ1แน่นอนรางวัลเฟอร์ดินานด์เนี่ยนะ Hey, no need to mention the official name. อยากพูดถึงชื่อและถ้วยรางวัลได้แล้ว Wait, now that you mention it, if we did win the prize, would Farina just get a statue of herself? จริงด้วยล่ะถ้าพวกเราชนะแล้วก็ตอนที่รับรางวัลเฟอร์ดินานด์จะต้องกอดรูปปั้นตัวเองไว้ด้วยใช่ไหม Come on, I don't need that kind of attention. Xavier can accept the reward on our behalf. เราไม่อยากทำตัวเด่นหรอกนะให้ซาเวียขึ้นไปรับก็พอแล้วล่ะมั้ง Just imagine Farina accepting the Farina Award and holding a Farina statue. คุณปีเฟอร์ดินานด์กอดถ้วยรางวัลเฟอร์ดินานด์แล้วก็ได้รับรางวัลเฟอร์ดินานด์ I'm going back to my dessert now. You all can keep discussing that on your own. พระเจ้าค่อยๆพูดไปกันละกันนะเราจะไปกินของหวานของเราต่อแล้วล่ะไผ่หม่อนก็ชี้แซว What kind of dessert should I try next? จะกินของหวานอะไรต่อดีนะเนี่ยไม่มีอะไรมากแค่มันก็แค่เซลเกลียดอะ Hey, Ayato! How's your work been going? นี่ไอ้ต่องานแล้วด้วยดีไหม Everything went rather smoothly. Thank you for your concern. ทุกอย่างแล้วลื่นดีขอบคุณทั้ง2 คนที่ใส่ใจกันมากเลยนะ Ayato told me that we've already confirmed the dates for some Inazuma Fontaine cultural exchange events. ได้ยินว่าท่านพี่บอกว่ากำหนดการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมระหว่างอินาซึมะกับฟันเทนได้กำหนดอย่างเป็นทางการแล้วล่ะ So the next time we visit, we'll be doing so in our capacities as the representatives of the Yashiro Commission. ครั้งต่อไปที่มาที่นี่เราก็จะไปในนามของสำนักยาชิโร่แห่งอินาซึมะแล้วล่ะ Oh, that's great! Then maybe Paimon will be able to find Fontaine detective novels in Inazuma from now on. ดีจังเลยอ่ะไม่แน่นะอีกหน่อยจะได้เจอนิยายนักสืบของฟันเทนในอินาซึมะกันได้นะเนี่ย Oh, wait. Wouldn't Yaimiko get upset if that happens? That would be stealing some of her business. แต่ถ้าเป็นแบบนั้นยายมิโกะคงไม่พอใจเท่าไหร่ใช่ไหมถ้าเราคิดแล้วยังไงก็เป็นการแย่งธุรกิจของเขานี่นาของเธอนี่นามันก็แค่หนังสือที่น่าสนใจเขาก็คงไม่ถือสาเลยหรอก You've got a point. She's always complaining that light novels have become bland and too predictable after all. ก็ถูกนะเขาว่าชอบบ่นตลอดเลยนี่นาว่าในโนเวในปัจจุบันนี้ขาดความแปลกใหม่ The cultural exchange won't only feature literatures of both nations, of course. We have also made plans for cross-cultural engagements in the fields of gourmet cuisine, toy making, and artisan craftsmanship.
ไม่เพียงแต่โอกาสที่จะได้แลกเปลี่ยนระหว่างกันในด้านวัฒนกรรมและวรรณกรรมแล้วแต่ยังมีการวางแผนสำหรับการแลกเปลี่ยนเรื่องอาหารของเล่นงานฝีมือต่างๆจากทั้งสองประเทศด้วยล่ะ Whoa! Paimon's getting super excited now! ว้าวตั้งหน้าตั้งต่อตั้งตานะหล่อขึ้นไปอีกใหญ่เลยล่ะ When the time comes, be sure to visit and participate in all the events. แล้วพอถึงตอนนั้นก็ขอฝากพวกเธอด้วยนะจ้า I wish we could have spent some more time here. ไม่อยากกลับไปเลยจริงๆนะพี่ Don't worry. It won't be long before we're back again. อีกไม่นานพวกเราก็จะได้มาอีกนะโอเคหมดแล้วนะครับคุยกับทุกคนหมายถึงทุกคนที่ว่าเชียวริโอเคเชียวริ Hey, you two. ว่าไงทั้งสองคน Are you not really into these kinds of big social occasions? เชียวริไม่ชอบสถานที่คึกคักแบบนี้หรอ Not particularly. But this is still better than Fontaine Fashion Week. ก็ยังดีกว่าคอนเทนแฟชั่นวีคอะ But if this film becomes a big hit, people will definitely come flocking to your shop. พี่แต่ถ้าภาพยนตร์เรื่องนี้ดังๆแล้วก็แบรนด์ของเชียวริก็จะเป็นที่รู้จักกับทุกคนมากขึ้นแล้วนะ Yes, that's highly likely. As long as the film can premiere as planned. นั่นก็ต้องดูว่าเป็นความสามารถออกฉายปฐมทัศน์ตามที่วางแผนไปอย่างราบรื่นไหมก่อนนะ Are you still worried about the case? เธอกำลังกังวลเกี่ยวกับคดีอยู่นั่นอันนั้นอยู่แล้วหรอ That and all the obstacles we had to face today. แผนวันนี้ก็ยังเกิดแต่เรื่อง You're right. It's as if all our bad luck just manifested at once. นั่นสิมันเหมือนกับว่าเรื่องร้ายๆทั้งหมดเกิดขึ้นพร้อมกันทีเดียวเลยน่ะ But why today of all days? ถ้าจะพูดว่าวันนี้มีอะไรไม่เหมือนเดิมแล้วก็ No, it's nothing. We've already delivered the film to the editors, so there should be nothing more to worry about. ไม่มีอะไรหรอกนะยังไงฟิล์มเนกาทีฟก็จะส่งไปตัดต่อแล้วไม่น่ามีปัญหาแล้วล่ะ How are you doing, Mr. Morris? You having a good time? ว่าไงคุณมอริสสนุกกับปาร์ตี้ไหม Well, you could say that. Do you happen to know when the party is scheduled to end? ก็ไม่เลวแต่งานปาร์ตี้นี่จะจบตอนไหนเหรอ Judging by how much fun everyone's having, I'd say probably not until well after midnight. ดูท่าทางมีความสุขกับทุกคนแล้วเกรงว่าจะยาวยันดึกดื่นเลยมั้ง Is there something that you still have to take care of at home, Mr. Morris? คุณมอริสจะมีอะไรที่บ้านที่ต้องทำหรอ Oh, well, I'm just not a late night person, so I might take off shortly. ฉันไม่เคยชินกับการนอนดึกอาจจะอยู่แค่แป๊บเดียวแล้วก็กลับนะ Oh no! Silly me. I almost forgot something super important. ดูฉันสิทำไมถึงชอบลืมเรื่องสำคัญไปได้เลยนะ Oh, what is it? เรื่องอะไรหรอ I prepared a whole batch of fireworks for the party, but I forgot to bring them over from the warehouse. แล้วฉันลืมดอกไม้ไฟที่เตรียมไว้จุดงานปาร์ตี้ที่โกดังซะงั้นน่ะ Fireworks, you say? That's truly a pity. Sorry things didn't go as planned. ดอกไม้ไฟนะโอ้นั่นช่างน่าเสียดายแทนเธอจังนะ Could you help me carry them over, Mr. Morris? I won't be able to fetch all of them by myself. คุณมอริสมาช่วยฉันถือหน่อยได้ไหมฉันคนเดียวถือไม่ไหวหรอกนะมันเยอะมากเลย Me? Are you sure that you can't find anyone else? ฉันคือเธอไปขอคนอื่นช่วยก็ได้นะ I just wanted to make this surprise for everyone. The warehouse isn't far from here. We'll be there in no time. ฉันก็อยากจะเซอร์ไพรส์ทุกคนนะโกดังอยู่ไม่ใกล้หรอกแป๊บเดียวก็ถึงแล้วล่ะ Pretty please, Mr. Morris. These are some of the best fireworks I've ever made. So I also want you to see them before you leave. They're stunning. I promise that they'll be a once-in-a-lifetime experience that you'll never forget. พอร้องแล้วนะคุณมอริสยังไงคุณได้ดูดอกไม้ไฟวันนี้ก่อนไปด้วยไปก่อนด้วยนี่เป็นผลงานที่ฉันภาคภูมิใจมากเลยนะมันสวยงามมากแล้วหวังว่าคุณจะไม่มีวันลืมเลย But คือ It's okay. Just come with me. If we're sneaky enough, nobody else will see us leaving. มาเถอะนะมาเถอะพวกเราแอบออกไปกันอย่าให้คนอื่นเห็นนะ
all right. ก็ได้เศร้าซีจริง The warehouse is right over here. I moved the fireworks there in advance, so... ก็ได้อยู่ทางนั้นไม่เอามาวางไว้ตรงหน้าแล้วก็ยังไม่ลำบากหรอก It's still a ways away from the party. ยังไก่จะปาร์ตี้อยู่เหรอนี่ฮะ Sorry about that, Mr. Morris. ขอโทษนะปกติแล้วฉัน Fireworks all ข the ยับ time. เยอะมากแล้วรู้สึกเหนื่อยนะ To me. Shh. Don't let anyone else see us. I still อย่าให้คนอื่นเห็นนะฉันไม่อยากจะเป็นทุกคนโอเคแล้วคือตัวเราหายไปไหนตัวเราหมายถึงว่าตัวนักเดินทางจำกัดโอ้เสียดายโอ้โกดังอยู่ตรงนี้เหรอโอเคเข้าสู่โกดังที่มอริสแปลกๆอยู่ดีก็มาแล้วก็ทุกอย่างก็พังงงมากหรือว่ามันเป็นตัวปล่อยสนามแม่เหล็ก หยอกมันต้องทำอะไรแน่ It's dark in here. ข้างในนี้มันมืดจัง I think the โอเคลืมไม่พลาดตรงนี้ Why did I have to get roped into this? What was that? Who's there? Get me out! Get me out of here! Did you really think you'd get away, Morris? You've got the wrong guy. It wasn't me. I'm not the killer. You know, Eliza died a far more heroic death than this. She fought your assassin to the end to save the children she had hidden beneath the floorboards. That is Eliza's pendant, the one with a photo of you two inside. The one you gave her. Ring any bells? It's a fake! It has to be! There's no way! No way your assassin didn't destroy it, you mean? Did you ever love her, Morris? Or was killing her always the plan? No, please. Listen to me. I told Eliza to keep us a secret. I paid her plenty for her silence. I never thought she'd keep the child. Everything was gonna come out, and I had no choice. She'd force my hand. No! I'm begging you. I have money. Just name your price, please. You can keep your Mora, and you can go to hell. I'm Captain Shovraz of the Special Patrol. Morris, you're under arrest for Eliza's murder. Huh? You're under arrest too, prop manager Veronique. Or perhaps I should call you the Second Musketeer. Ow. Wait, what's going on? This wasn't in the script. เกิดอะไรขึ้นนะมันในสคริปต์ไม่ได้บอกว่ามีชายนี้ด้วยนะ Drop the gun, Veronique. วางปืนลงเวโรนิก Why would you keep me from exacting revenge on this heartless monster? ทำไมถึงจุดไม่ให้ฉันฆ่าสัตว์เดรัจฉานตอนนั้น Drop your weapon. This is my final warning. วางปืนลงซะฉันจะไม่พูดเป็นครั้งที่ 3นะ What is going on? นี่มันเกิดอะไรขึ้นนะ Do I have to spell it out for you, Morris? Everything that took place just now was staged to get you to confess the truth. ยังไม่เข้าใจอีกเหรอมอริสทุกอย่างที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ไม่ใช่การแสดงที่คุณสารภาพต่อหน้าเท่านั้น But this last part is all improv, of course. แน่นอนว่าไม่นับรวมแขกที่ไม่รับเชิญรายนี้ด้วย Shivers, you told us you wanted us to help you stage a play. You never said anything about the Second Musketeer. ชาร์ลอตเธ
อขอให้พวกเรามาช่วยแสดงละครแค่ครั้งเดียวแต่ไม่ได้บอกนี่ว่าถ้าเสือที่2จะมีปรากฏตัวมาเลยนะ It's because even I had no way to confirm my theory until now. ก็เพราะว่าก่อนนี้ฉันไม่แน่ใจการคาดเดาของฉันถูกต้องไหมนะสิ Thank you for your performance, Yoimiya. Could I trouble you to go and bring in the other special patrol members? They should be on standby just outside. เยมิยะขอบคุณสำหรับการแสดงของเธอนะฉันขอรบกวนให้เธอไปช่วยแจ้งสมาชิกทีมรัฐเวนพิเศษหน่อยได้ไหมฉันสั่งให้พวกเขารอคำสั่งอยู่ไม่ไกลแล้วล่ะ Oh, and please tell the other cast members not to worry about us. We'll be rejoining them shortly. อ้าวแล้วก็ขอให้ทุกคนในทีมไม่ต้องตื่นตระหนกเดี๋ยวพวกเราจะออกไป On it. ได้ไม่มีปัญหาเลยปั๊บ So what do you think, Morris? Care to talk about what happened 20 years ago? ว่าไงล่ะมอริสสนใจจะเล่าเรื่องราวในอดีตเมื่อ20 ปีก่อนได้ไหม My patience is limited, you know. Don't force me to take you back to the interrogation room. I'd wager that you wouldn't last for more than a minute in there. ข้าอดทนของฉันมีจำกัดนะอย่าบังคับให้ฉันต้องพาคุณไปที่ห้องสอบสวนเพื่อซักถามฉันพนันได้เลยว่าคุณอยู่ในนั้นได้ไม่ถึงนาทีแน่นอน With the recording we made, you have no chance of winning in court. Cooperating with us now is the most practical move. การที่ภาพบันทึกไว้ในเมื่อกี้คุณไม่มีโอกาสชนะในชั้นศาลแน่นอนตอนนี้ให้ความร่วมมือกับพวกเราจะดีกว่าได้ไหม All right. I'll talk. ก็ได้ฉันจะพูด I hired an assassin to murder Elisa. ฉันเองก็จ้างคนมาฆ่าลิซ่า She once worked as a maid on my family's estate. She was very beautiful, and after some time I fell for her. เธอเคยเป็นสาวใช้ในบ้านของฉันแล้วเธอก็สวยมากเสียงแคกไม่เกี่ยวนะแต่พอเวลาโลกเลยไปฉันก็ตกหลุมรักเธอ We kept our relationship a secret and carried out an affair for some time, but it wasn't long before she became pregnant. พวกเราแอบคบกับเธอมาสักพักโดยปิดบังทุกคนหลังจากนั้นไม่นานเธอก็ตั้งท้อง And if my parents ever found out, they would have stripped me of my inheritance and status, driven me out of my home. ถ้าพ่อแม่ของฉันรู้เรื่องนี้พวกเขาจะต้องยึดทรัพย์สินของฉันและไล่ฉันออกจากบ้านแน่นอน I also didn't expect Elisa to insist on bringing the pregnancy to term. She even asked me to leave my family and travel far, far away with her. ถึงไม่คิดไม่ถึงว่าเอลิซายืนยันที่จะคลอดลูกและยังที่จะให้ฉันละทิ้งครอบครัวแล้วโยนโบยบินไปแสนไกลกับเธอด้วย She believed that you were truly in love with her. เธอคิดว่าคุณรักเธอจริง I didn't have a choice. ๆฉันไม่มีทางเลือก I gave her a large sum of mora, told her to leave the family and to get rid of the baby. ฉันให้เงินเธอไปจำนวนหนึ่งแล้วบอกให้เธอออกจากบ้านไปและอย่าให้กำเนิดลูกอีก But then years later, she sent me a letter that there were photos of 2 children, and she even asked if I could find some time to visit them. ใครจะไปรู้ว่าไม่กี่ปีต่อมาเธอจะส่งจดหมายมาให้ฉันในจดหมายมีรูปภาพของเด็ก2 คนโดยหวังว่าฉันจะมีเวลาไปเยี่ยม Huh? 2 children? Paimon thought Baptiste was the only... you mean... ฮะเด็ก2 คนฉันนึกว่าจะมีแค่แบตติสอีกอะหรือว่า Even if she had the children against your will, you could have just ignored the letter entirely. Why kill her? ถึงเธอจะไม่ฟังเหตุผลถึงเธอจะไม่ฟังคุณและให้กำเนิดลูกคุณก็ไม่จำเป็นที่ต้องตอบกลับนี่แล้วทำไมต้องฆ่าเธอกันล่ะ I had just gotten engaged to be married to an heiress from another wealthy family. So if anyone were to find out about Elisa, my life would be completely ruined. I didn't have a choice. ฉันกำลังจะได้แต่งงานกับลูกสาวตระกูลเศรษฐีอีกตระกูลถ้ามีใครรู้เรื่องนี้เข้าชีวิตที่เหลือของฉันก็จะจบสิ้นฉันไม่มีทางเลือก No, you always had a choice. You just made the wrong choice. Again. ไม่คุณไม่ใช่ไม่มีทางเลือกคุณแค่เลือกผิดอีกครั้ง Do you know how it feels to watch your mother be killed right in front of you? แกรู้ใช่ไหมว่าการที่ได้เห็นแม่ของตัวเองถูกฆ่าตายต่อหน้ามันรู้สึกยังไง My brother and I were hardly even school age yet.
We were hidden beneath the floorboards, grasping each other's hands like a lifeline. We were so terrified that we didn't even know we could ever take a breath. ฉันกับพี่ชายเด็ก2 คนที่เพิ่งเริ่มจำความได้ซ่อนอยู่ใต้พื้นจับมือกันแข็งฝ่ายแน่นไม่กล้าแม้แต่จะหายใจ All we could do was to watch Mother try to fight back and then collapse to the floor. ได้แค่มองดูแม่ต่อสู้กับฆาตกรแล้วจากนั้นก็ล้มลง Even after the assassin left, we were still too terrified to leave our hiding spot. We thought that he might come back. It was only until the next evening when we finally climbed out and gathered around our mother. หลังจากที่ฆาตกรจากไปฉันกับพี่ชายก็ยังไม่กล้าจะขยับตัวเพราะกลัวว่าเขาจะกลับมาพวกเรารอจนถึงคืนที่2ก่อนที่คลานออกมาจากใต้พื้น But she had already become cold and stiff to the touch. แต่ร่างของแม่เย็นชืดและแข็งชืดไปนานแล้ว You made up your mind right then and there to bring this case to light. ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาพ่อเธอเลยตัดสินใจที่จะเปิดเผยความจริงกับเหตุการณ์นั้นให้ทุกคนรู้ Not only that, we resolved to get our revenge. ไม่เพียงแค่นั้นพวกเรายังต้องการแก้แค้นอีกด้วย And that's why you became the Musketeers. นั่นคือสาเหตุที่ทำให้พวกเธอกลายเป็นทหารเสือสินะ No, that's why I became a musketeer. The man from before was also killed by me. My brother had nothing to do with it. ไม่สิสาเหตุที่ฉันกลายเป็นทหารเสือเพราะคนก่อนหน้าฉันเป็นคนฆ่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับพี่ชายของฉันเลย I figured as much. ฉันรู้ว่าเขาไม่เกี่ยวข้อง You did? ไม่นะ I once told these two that he didn't look like a killer to me. His confession from that night also rubbed me the wrong way. ฉันเคยพูดว่าเขาดูไม่เหมือนคนที่จะฆ่าใครได้เลยถ้าทางตอนที่เขายอมรับผิดในคืนนั้นมันก็เรียบง่ายเกินไปมันทำให้ฉันรู้สึกไม่สบายใจ I think what really tipped me off was how could I not feel a sense of regret in him? สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือฉันไม่รู้สึกถึงความเสียใจจากตัวเขาเลย He confessed faster than any criminal I've ever met, but he didn't say a single word about you. He insisted that he was the sole perpetrator in the case. เขาสารภาพเร็วกว่านักโทษคนไหนที่ฉันเคยพบเจอแต่เขาไม่พูดอะไรเกี่ยวกับเธอเลยสักคำเขายืนการว่าเขาจะทำทุกอย่างเอง But after the questioning ended, I disassembled the musket we dug up from his backyard, put it in front of him, and told him to reassemble it. Wanna guess how far he got? แต่หลังที่ตรวจสอบจนจบลงฉันก็ถอดชิ้นส่วนปืนฆ่าศิลาแล้วก็ขุดออกมาจากที่ส่วนหลังบ้านว่ามาวางไว้ในข้างหน้าเขาและขอให้เขาประกอบคืนเธอลองดูสิว่าเขาทำได้ถึงขั้นไหน He had no idea where to even start. He's never touched a gun in his life. แม้แต่ชิ้นเดียวเขาก็ประกอบกลับไม่ได้คนคนนี้ไม่เคยจับปืนฆ่าศิลามาก่อน Based on that, I determined that he was not acting alone. He only surrendered himself to draw our attention and create a moment of opportunity for his partner. So, I decided to play along. เพราะงั้นฉันจึงสันนิษฐานว่าคนร้ายไม่ได้มีเพียงแค่คนเดียวที่เขาทำแบบนั้นก็เพื่อไปดึงดูดความสนใจให้แทนคนร้ายอีกคนและสร้างโอกาสในการแก้แค้นฉันเลือกที่จะใช้ประโยชน์จากสถานการณ์นี้ And as expected, the second musketeer followed us without hesitation once she saw Morris get separated from the rest of the cast. เรื่องความจริงก็ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าทันทีที่ทหารเสือทั้งคนที่2เห็นมอริสอยู่ตามลำพังแล้วก็รีบติดตามเขาทันทีแบบไม่ลังเล Besides, why else would he call the novel The Two Musketeers? อีกอย่างชื่อของนิยายเล่มนี้ก็คือ2ทหารเสือไม่ใช่หรอ But how did you know it was Veronique? แล้วทำไมถึงเป็นเวโรนิกได้ล่ะ I figured it out the moment Baptiste told me his father's name. ตอนที่เบปติสบอกชื่อมอริสที่ฉันฟังในคืนนั้นฉันก็คิดออกทันทีเลย That so-called financial crisis was all just a ruse. He just wanted to sign up as the investor and then leave the film without any source of funding. นักลงทุนประสบปัญหาด้านเงินทุนนั่นแหละที่เป็นแค่เรื่องหลอกลวงทั้งนั้นแหละเขาแค่ไม่อยากยึดตำแหน่งของนักลงทุนเอาไว้ก่อนแล้วก็ค่อยเปลี่ยนให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ถูกยกเลิกโดยไม่ต้องเสียเงินแม้แต่โมดาเดียว After all,
He has a vested interest in minimizing the reach of this story. It's really just the same thing as what he did to Eliza all those years ago. ยังไงซะเขาก็ยังเป็นคนที่ไม่อยากให้เรื่องที่โด่งดังที่สุดไม่อยากให้เรื่องนี้โด่งดังที่สุดความคิดขออภัยด้วยครับ ลมตียังไงซะความคิดมักง่ายนี้ก็เหมือนกับที่ทำกับเอลิซาในตอนนั้นแบบไม่มีผิด Human scum. เศษเตนมนุษย์ละอย่างอาย But then Xavier pulled out all the stops and got the film made against all odds. Morris couldn't have that. แต่คิดไม่ถึงเลยว่าเซเวียจะเอาชนะอุปสรรคทั้งหมดมาได้สำเร็จและการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ออกมาได้จริงๆซึ่งนั่นทำให้เขานั่งไม่ติด With the killer in custody, he figured it was safe to act. And so he came to visit the set today, just as I expected. อีกอย่างฆาตกรที่ถูกจับตัวไปแล้วเลยไม่มีเหตุผลอะไรให้เขาต้องหลบหนีต่อไปเพราะงั้นฉันเลยเดาว่าวันนี้เขาจะต้องมาที่สถานที่ถ่ายทำอย่างแน่นอน Wait, so you were behind all those mishaps today? อย่าบอกนะว่าปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้นก็เป็นฝีมือเธอนะฮะ As for the identity of the second musketeer, I assumed they'd probably stay close to Morris and look for an opening. สำหรับตัวตนที่แท้จริงของผู้ต้องสงสัยของทหารเสือคนที่สองฉันเดาว่าคงจะอยู่รอบๆตัวของมอริสเพื่อหาโอกาส And if they already knew that Morris was the film's investor, then that narrowed the list of potential suspects as well. สมมติว่าบุคคลนี้รู้ว่าตัวมอริสเป็นผู้ลงทุนในภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็ความเคยของผู้ต้องสงสัยก็จะถูกจำกัดให้แคบลงตามไปด้วย Furthermore, being the props manager would allow the culprit to avoid scrutiny by purchasing mechanical parts in the name of the crew. ยิ่งไปกว่านั้นในฐานะของช่างทำพ็อปที่ทำง่ายต่อการสั่งชิ้นส่วนบางส่วนในนามของคณะละครโดยไม่ถูกสงสัย With that hypothesis in mind, I went back to check Baptiste's orphanage adoption records. Guess whose name I saw on the same page, just a few lines from his. พอลองคิดดูแล้วฉันเลยไปดูบันทึกที่สถานทิ้งเด็กกำพร้าที่แบปติสเคยอยู่แล้วลองดูซิว่าเป็นของใครที่ปรากฏในบันทึกเดียวกันกับเมื่อ20 ปีก่อนแล้วด้วย My brother. He trusted you. พี่ชายเขาเชื่อเธอนะ As in, he trusted me to perform the deed on his behalf? หมายถึงแค่แทนเขาให้สำเร็จนั่นหรอ He trusted you to stand on the side of justice. เขาเชื่อว่าเธออยู่ข้างความยุติธรรม I am. ใช่ฉันเป็นนะ I thought you could do it as well. Oh, the look on your face when you told him to go to hell. I really thought you'd put a bullet in his brain. ฉันก็เคยได้เชื่อเหมือนกันแต่สีหน้าของเธอหลังจากแสดงครั้งนั้นฉันยังคิดว่าเมื่อกี้เธอกำลังจะยิงเขาจริงๆ You know what he has done. Are you telling me that you'd rather see him spend the rest of his life living like a king in the fortress of Meripede? เธอเองก็รู้นี่ว่าเขาทำอะไรได้หรือเธอบอกกับฉันว่าคนอันเนี้ยเธออยากให้เขาใช้ชีวิตที่เหลืออย่างมีความสุขสบายในป้อมปราการเมโลพีดมีทั้งอาหารและก็เครื่องดื่มดีๆแทนที่จะป้อนกระสุนให้เขาอะนะ I will never be able to forget the feeling of my mother's cold, lifeless hands. And you would call this ending fair? Is this what you call justice? จนถึงทุกวันนี้ฉันยังลืมมืออันเย็นเฉียบของแม่ฉันไม่ได้เลยนี่คือความเที่ยงธรรมที่เธอพูดถึงเนี่ยเหรอคือความยุติธรรมที่เธอพูดถึงเนี่ยนะ I won't lie, Veronique. I did hesitate when your brother first told me about the truth. ฉันจะบอกอะไรให้นะเวโรนิกในคืนนั้นหลังจากที่พี่ชายของเธอเล่าเรื่องนี้ให้ฉันฟังฉันก็เกิดลังเลขึ้นมา I wondered. I agonized over whether I should really put a bullet in his head. ฉันเคยคิดว่ามอริสสมควรถูกยิงหัวทิ้งจริงๆหรือไม่ So why don't you? งั้นทำไม Because that should never be how justice is carried out in this world. แต่นี่ไม่ใช่ความยุติธรรมที่ควรมีในโลกความเป็นจริง Perhaps to you, justice is simply reciprocated. An eye for an eye and a life for a life. บางทีในสายตาของเธอความยุติธรรมคงจะหมายถึงชีวิตที่ต้องแลกด้วยชีวิตใช่ไหม But everyone has their own understanding of justice. If everyone were to pursue their own definition of it, there would be no more order in this world.
แต่ถ้าทุกคนเข้าใจเรื่องความยุติธรรมเป็นของตัวเองถ้าทุกคนต่างแสวงหาความยุติธรรมของตัวเองแล้วก็กฎก็จะไม่มีต่อไป Today, you'll kill Morris, and tomorrow, his children may come for you. วันนี้เธอฆ่ามอริสแล้วพรุ่งนี้ล่ะแล้วเราเขาอาจจะมาฆ่าเธอก็ได้ The world cannot render judgments based on a desire for revenge. That will only lead to a cycle of revenge, as well as the destruction of order and civilized society. เกือบไปละ ความจริงไม่สามารถที่จะตัดสินด้วยความแค้นเพียงเดียวได้ เพราะนั่นคือการนำสู่วงจรแห่งการแค้นกฎจะล่มสลายสังคมจะไม่สามารถดำรงอยู่ได้ Fontaine is founded on a set of laws and a standardized code of justice. That is why we are the nation of justice. ความจริงก็มีความยุติธรรมและกฎหมายของตัวเองเพราะเหตุนี้ฟอนเทนถึงได้ถูกเรียกว่าประเทศแห่งความยุติธรรม But with all that said, I will promise you this. Morris will not lead a cushy life in the fortress of Meripede. นอกจากนี้ฉันรับประกันให้เธอได้เลยว่าผู้ชายคนนี้จะไม่มีวันได้มีชีวิตที่ดีในป้อมปราการเมรุพิษแน่นอน Chevrolet, the rest of the special patrol is here. เชลโรสฉันเรียกทีมลาดตระเวนมาพิเศษแล้วฉันเรียกทีมลาดตระเวนพิเศษมาแล้ว Thank you so much, Yoimiya. Letelier, Terena, please take them away. เนี่ยนะเทเรน่าได้พาพวกเขาไปซะ I still can't agree with your reasoning. ฉันยังไม่สามารถเข้าใจได้อยู่ดี I know. ฉันรู้ Justice has not been delivered. At least, not today. ความยุติธรรมยังไม่พุ่งทะลุเข้าหัวเขาอย่างน้อยก็ไม่ใช่วันนี้ Chevrolet. เชลโรส Let's go. We should give an explanation to the crew. เอาเถอะวันนี้พวกเราไปอธิบายกับสถานการณ์ให้กับคนในทีมฟังกันดีกว่าฉันว่าเธอทำถูกนะ Thank you for your concern. I'm fine. ขอบคุณนะฉันไม่เป็นไร I'm just thinking about the things in life that have driven people to take justice into their own hands. ฉันแค่สงสัยว่าอะไรกันที่ทำให้ผู้คนเลือกเดินเส้นทางแบบนี้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้คนอื่นในทีมฟัง Who would have thought Morris would turn out to be... I'm at a loss of words. How could he have done something like this? ที่แท้มอริสที่แท้เขาก็โหดร้ายเหลือเกินที่กล้าทำเรื่องเลวร้ายขนาดนี้ลงได้ยังไงน่ะ I'm just glad that you're all safe and sound. Who knew that such a labyrinth of cases would be behind this story? พวกเธอไม่เป็นไรก็ดีแล้วล่ะนะคิดไม่ถึงเลยว่าเรื่องนี้จะเกี่ยวข้องกับคดีมากมายขนาดนี้ Well, what should we do now? We have a finished film, of course, but should we still go ahead with the premiere? แต่ตอนนี้จะทำไงดีแต่การถ่ายทำต้องหมดเสร็จสิ้นแล้วแต่ภาพยนตร์ยังจะถ่ายทำต่ออีกเหรอ What do you mean? Shouldn't you be even more motivated to spread the word now that you've learned the truth? นายคิดอะไรอยู่เนี่ยได้ยินแบบนี้ก็ต้องไปต่อทีถึงจะถูก Shiori is right. I'd also like more people to see this story for themselves. เชียวรีพูดถูกนะฉันเองก็หวังว่าพวกคนจะได้รู้เรื่องนี้มากขึ้น But the real ending of the story seems to have deviated somewhat from the one in the script. Is that still acceptable to you, Miss Chevrolet? แต่ตอนจบที่แท้จริงจะแตกต่างจากในเรื่องมากเลยนะไม่เป็นไรใช่ไหมคุณเชลโรส The call is yours. We still have time to reshoot an ending if that's what you'd like. คิดดีหรือยังไม่สายเกินไปที่จะถ่ายทอดตอนจบใหม่นะเราให้เจ้าตัดสินเองแล้วกัน No, it's fine as is. I like what we have for the catharsis. ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแล้วล่ะฉันชอบตอนจบแบบนี้ Romanticism is what gives works of art their appeal. Fiction is able to explore means of restitution that could never work in real life. ศิลปะควรเป็นความโรแมนติกแบบเป็นเอกลักษณ์ของศิลปะ
เพื่อเติมเต็มความเสียใจบางอย่างที่ไม่สามารถเติมเต็มได้ในความเป็นจริง Just like the real world, the world of stories also has its own set of rules and justice. These different possibilities are what initially drew me to reading in the first place. ศิลปะก็มีความยุติธรรมและกฎหมายของตัวเองเช่นกันนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมฉันถึงชอบนิยายตั้งแต่แรก Sounds good to me. I support your decision. งั้นก็จะตรงตามนี้เราชื่นชมในการตัดสินใจของเจ้ามากนะ What about Veronique? Will she be okay? แล้ววันนี้จะไม่เป็นไรใช่ไหมอ่ะ She will soon face her judgment alongside her brother and Morris. เร็วๆนี้ตัวเธอกับพี่ชายของเธอแล้วก็มอริสจะต้องเผชิญหน้ากับการพิพากษาพร้อมกัน If I had to guess, they'll probably all be sent to the fortress of Meripede. I'll make sure to give Risley a heads up about it. แกงว่าทั้งสามคนถูกส่งตัวไปที่ป้อมปราการเมราพีดฉันจะต้องไปทักทายกับเรดี้สักหน่อย Oh, you mean that kind of heads up? การทักทายที่แบบที่ฉันเข้าใจใช่ไหม Exactly. แน่นอน Alright, then the matter's settled. Now that everything's been taken care of, there's no reason for us to keep looking all gloomy and grumpy. โอเคตอนนี้เรื่องนี้ได้รับการแก้ไขแล้วเนาะไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องหน้านิ้วชี้ขมวดขนาดนี้แล้วนะ Let's get back to the feast and enjoy each other's company. We'll be starting the post-production process tomorrow. วันนี้ก็มากินดื่มให้สนุกกันเถอะพรุ่งนี้จะมาเริ่มงานบ้านหลังแล้วล่ะนะ You should join us, Shavras. You missed the first few hours of the party, didn't you? พอดีเลยในปาร์ตี้เมื่อกี้เชลลอสไม่อยู่ตอนนี้เจ้ามาเข้าร่วมกันแล้วสินะเนี่ย All right. Count me in. เอาเลยฉันเอาด้วย Then I'll wait for you over there. There's still some good news that I'd like to share with Shavras. งั้นฉันรอเธออยู่ตรงนี้นะยังมีข่าวดีมาบอกเชลลอสด้วยล่ะ Traveler, Paimon, could you wait for me by the sea after the party ends? I'd like to go on a brief walk with the two of you. พาร่าไพมอนหลังจากจบปาร์ตี้นี้ไปรอฉันที่ชายหาดนะฉันอยากจะเดินเล่นกับพวกเธอสักหน่อยตกลงตามนี้ Thank you very much. ขอบพวกเธอนะเอาอ่ะทำอย่างนี้กับอายากะเห็นตอนหน้านี้ระวังจะโดนหึงกันนะจ๊ะ วิเล่นการ์ดกัน นี่ชดดอกไม้ไฟแค่น่ารักอ่ะอยากได้เลย แต่ว่าปฏิทานไม่ได้ว่าจะเก็บเพชร จะเก็บไพโมเอาไว้สุ่มตัวอื่นนะ ก็คือจะดองยาว Sorry for the wait. ขอโทษที่ให้รอนานนะ Oh, we weren't waiting long at all. Is there something else you wanted to tell us? ไม่นานเลยเชลลอสมีเรื่องอะไรอยากจะคุยกับพวกเราหรอ No, I don't have anything new to share. I just felt that since you were my investigation partners, I should have another conversation with the two of you. ไม่มีเรื่องสำคัญอะไรหรอกนะ ในฐานะที่เป็นเพื่อนร่วมงานกันที่ผ่านคดีด้วยกันมาฉันก็อยากจะคุยกับพวกเธอสักหน่อย Traveler, how would you have responded to Baptiste's request if you were in my shoes? คาร่าถ้าเป็นเธอในคืนนั้นเธอจะทำยังไงฉันก็ได้ทำแบบที่เธอทำ Is that so? Well, thanks for sharing. งั้นเหรอขอบคุณมากที่พูดแบบนี้ When I was young, my father often took me here to swim. We'd come rain or shine, even when it was freezing cold. ตอนเด็กๆพ่อฉันมักจะพาฉันมาว่ายน้ำที่นี่ไม่ว่าวันนี้จะหนาวแค่ไหนเขาก็จะพามาที่นี่ He อยู่ told ดี me that swimming was the best activity to train one's strength of will. You could never give up before reaching the shore, especially when the water was cold. เขาบอกกับฉันว่าการว่ายน้ำเป็นกีฬาที่เป็นการออกกำลังกายที่ดีที่สุดและเธอต้องไม่ยอมแพ้จนกว่าอีกฝ่ายเพราะเธอจะต้องไม่ยอมแพ้จนกว่าเธอว่ายไปถึงอีกฝั่งโดยเฉพาะทะเลเย็นเฉียง Oh, why is that? เฮ้ทำไมอ่ะ Because the moment you give up would be the moment you die. At that point, I still hadn't received my vision. เพราะหากไม่ยอมถ้าเกิดยอมแพ้ในตอนนั้นก็เท่ากับต้องตายไงล่ะตอนนั้นฉันยังไม่มีวิชั่นน่ะ One winter, the chilly wind felt almost like knives on my skin, and the seawater was so frigid that it numbed my toes the moment I stepped in. ในฤดูหนาวปีหนึ่งสายลมหนาวเฉียนผ่านผิวหนังของฉันราวกับใบมีดน้ำทะเลเย็นเฉียบเสียดแทงกระดูกเพียงแค่ใช้ปลายนิ้วแตะเท้าแตะน้ำก็แทบจะสูญเสียความรู้สึกที่นิ้วเท้าทั้งหมดเลย I cried and begged my father to spare me from having to swim across, but he wouldn't listen.
He used to be a member of the Special Patrol as well. You could say it was his way of educating his children. ฉันร้องไห้บอกพ่อว่าฉันไม่อยากว่ายน้ำแต่พ่อก็ไม่ฟังเขาเคยเป็นสมาชิกทีมลาดตระเวนพิเศษนี่น่าจะเป็นวิธีการฝึกฝนแบบเอกลักษณ์ของเขาล่ะ That sounds awful. นั่นฟังดูน่ากลัวมากเลยนะนั่น When he saw that I wouldn't stop crying, he just picked me up and tossed me into the icy water. พอเห็นว่าฉันร้องไห้ไม่หยุดเขาก็อุ้มฉันขึ้นมาเลยเพื่อเลยสักคำแล้วก็โยนลงฉันไปที่ทะเลฤดูหนาว The bone-chilling cold took away my senses. I couldn't feel anything but fear and rage. ความหนาวเย็นที่กัดกินกระดูกฉันนอกจากความกลัวและความโกรธแล้วฉันก็ไม่รู้สึกอะไรอีกแล้วล่ะ I waited for my father to save me, but one look and I knew he'd already started swimming for the opposite shore. I realized that if I were to give up, I really would die right then and there. ฉันอยากจะรอพ่อมาช่วยฉันแต่พอตอนนั้นหันไปแป๊บเดียวก็เห็นว่าเขาว่ายไปอีกฝั่งแล้วตอนนั้นฉันก็ตัดสินใจว่าถ้ายอมแพ้ฉันต้องตายที่นี่จริง I used all of my strength to try and catch up to my father. Those few minutes felt longer than my whole life up until that point. I did, however, make it to the other side. ๆฉันพยายามอย่างเต็มที่เพื่อไล่ตามพ่อให้ทันไม่กี่นาทีในตอนนั้นให้เขารู้สึกยาวนานกว่าชีวิตที่ฉันได้ในตอนนี้ซะอีกแต่สุดท้ายฉันก็ว่ายไปถึงอีกฝั่งได้ I've never felt afraid about anything in my life after that, nor have I ever cried again. ตั้งแต่นั้นมาฉันก็ไม่กลัวอะไรอีกเลยแล้วก็ไม่ร้องไห้อีกเลย That way of teaching would have never worked on Paimon. วิธีนี้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ผลกับฉันแน่ Yeah, I don't think that was the right method for anyone. ๆฉันก็คิดว่ามันเป็นวิธีเป็นผลที่ไม่ถูกต้องกับทุกคนเหมือนกันนั่นแหละ It's just that working now as I am in the pursuit of justice, I still sometimes feel like I've been tossed into that winter sea all over again. The anger and the helplessness. แต่ตอนที่ไล่ตามเส้นทางแห่งความยุติธรรมบางครั้งฉันก็รู้สึกเหมือนได้กลิ่นกลับมาสู่ทะเลฤดูหนาวอีกครั้งโกรธเคืองทั้งไร้พลัง Shivers. But the worse I feel, the more I know to never give up. The alternative would be to forever lose myself among the waves. แต่พอนี้ฉันถึงได้รู้ว่ายอมแพ้ไม่ได้ไม่งั้นก็จะถูกน้ำทะเลเย็นเฉียบทำให้จมลงไป Anyway, how about a race? Neither of us will drown, but we can still see who swims faster. เป็นไงบ้างอยากมาแข่งกันหน่อยไหมพวกเราไม่มีใครจมน้ำตายที่นี่ได้หรอกนะแข่งความเร็วเป็นไงบ้างจะเป็นไงล่ะไปปีนพาไปแล้วเมื่อกี้ยินดีเลย You guys go ahead. Paimon will grab the clapperboard to mark the start of the race. เพื่อนแข่งไปเลยนะเดี๋ยวฉันจะให้สัญญาณเริ่มเองว่ายน้ำแข่งกับเชลโรสว่ะไหนเชลโรสได้ไหมอุ้ยไกลอยู่นะนั่นน่ะแต่สกิลก็คูลดาวน์นานเหมือนกันนะ สกิลก็คูลดาวน์นานอยู่นั่นน่ะอ้าวโอเค เล่นยึดกันไปหน่อยเดี๋ยวเอาให้จบกัน Fellow warfare, I guess. สำหรับตอนก่อนเด้อสู้ๆครับผม Hey there. เป็นใกล้จบแล้วล่ะพี่แต่ว่าพี่ไปนอนกันก็ได้เดี๋ยวผมหลังจากนี้เสร็จก็ไปนอนแล้วเหมือนกันใกล้ละ เหลืออีกวันเดียววันสุดท้ายไม่น่าจะมีอะไรมากขอบคุณนะพี่ที่เข้ามารับชมนะฮะ Sorry for the wait. Oh, we weren't waiting. No, I don't have a traveler.
How would you have responded? Is that so? When I was young, Skip. my father Skip. told me that Skip. because the moment one winter I cried. That's how What When I the saw you- that, the bone chill. I waited. I used all. I've never felt afraid about. that way of teaching. Yeah, I don't think that. It's just that working now as I am in the pursuit of justice. Chevra. But the worse I feel. Anyway, how about a race? Neither of us will drown, but we can still see who's. ชิปโรสไหนว่ายน้ำแข่งเหรอมา โอเค alright ผมไม่ได้ยิงเลย Oh, that felt good. สดชื่นจัง You are so fast in the water, Chevras. You are swimming even faster than Paimon can fly. เชโรสว่ายน้ำเร็วจังอ่ะไม่กับฉันบินซะอีก So, about the special patrol. Did you join because of your dad? แต่ว่านะทำไมเธอถึงได้มาเป็นทีมแล้วต้องเป็นพิเศษได้ล่ะและในอิทธิพลพิเศษจากคุณพ่อเหรอ Partly, but I'd say I was more inspired by the heroes. ก็มีนิดหน่อยแต่เป็นเพราะว่าฉันชื่นชอบตัวละครในความยุติธรรมในนิยายตั้งแต่เด็กด้วยละมั้ง Oh, so it's due to your love of stories. ดูเหมือนว่าเธอจะชอบอ่านนิยายมากๆเลยนะเนี่ย Of course, it was only after I joined the Special Patrol that I learned that truth is often stranger than fiction. หลังจากที่เข้าร่วมทีมนักตะวันพิเศษแล้วฉันถึงได้รู้ว่าความจริงกับนิยายมันแตกต่างกันมากหรอ Come on, let's walk a bit more. มาเถอะพวกเราไปเดินเล่นกันต่อหน่อยเนาะแล้วก็ To be honest, I do ความ sometimes จริง question ฉันยัง whether เลย the อยู่เลยว่า decisions สิ่ I งที่ make are คิด the นั้น right จะทำถู ones. กต้องไหม But I know that no แต่ matter ฉันรู้ว่า what, ไม่ I ว่ายังไง must ฉัน keep จะ swimming. ต้องว่ายต่อไป Because the only thing I've เพราะ got สิ่ง my ที่ eyes ฉันมอง on is เห็น the shore in the เป็นแค่ชาย distance. ฝั่งที่อยู่อีกด้านเท่านั้น ไม่ได้เอาตัวหลักออกมา เปลี่ยนได้ไหมขอเปลี่ยนก่อนแล้วกันเนาะแล้วในเชโรสเดินรอด้วย This world is full of มา โอเค Thank you for coming on this walk with me. I feel a lot better after getting all that off my chest. ขอบคุณพวกเธอที่เดินเล่นด้วยกันกับฉันนะ พอได้พูดคุยเรื่องนี้ออกมาแล้วทำให้ฉันรู้สึกสบายใจขึ้นมากเลยล่ะ ได้ทุกเมื่อเลยนะ Huh. We're nearly back at Baptiste's house. ฮะพวกเราเดินมาถึงบ้านของนักเขียนกันนั้นโดยไม่รู้ตัวเลยนะฮะ Huh, you're right. I didn't realize we were so close. จริงด้วย ไม่อยากจะรู้ว่าจะใกล้พวกเราขนาดนี้ He really did plant a lot of flowers. It's just like how he described it in the story. เขาปลูกต่อไม้มาเยอะมากจริงๆด้วย เหมือนที่เขียนมาในนิยายเลย Huh? Wait. Paimon, Traveler, look! ฮะไพ่บอลคาร่าตัวนั้นนะสิ The rainbow roses in the garden. They're in full bloom now. เรนโบว์โรสในสวนบานแล้ว เรียบร้อยดอกกุหลาบเบ่งบานอยู่ที่ใด มันก็ไปล้อกับตอนนั้นเลยพอดีเนาะกับตอนที่อายากะชี้ให้ดูในนั่นน่ะในอันล่าสุด Even though it's a bit late, I must thank you for investigating this case with me. ถึงจะช้าไปสักหน่อยแต่ขอบคุณที่ยินดีที่ร่วมตรวจสอบคดีกับฉันนะ Not on behalf of the Special Patrol this time. It's a personal expression of gratitude from yours truly. ครั้งนี้ต้องขอบคุณในฐานะไม่ได้ขอบคุณในฐานะทีมรัตเวนแต่ขอแสดงความยินดีขอแสดงความขอบคุณจากตัวฉันเองอะเกี่ยวกับครอบครัวของเธอ Oh, you want to hear more about my father? ยังอยากจะฟังเรื่องราวของพ่อฉันอีกเหรอ To be honest, I didn't spend that much time with him. He was always busy with the Special Patrol, so he would often return home really late at night. เอาจ Some ริง nights he didn't come home at all. ๆเอาจริงๆฉันกับเขาไม่ได้ใช้ชีวิตไม่ได้ใช้เวลาด้วยกันมากเท่าไหร่ด้วยความที่ทีมรัตเวนพิเศษค่อนข้างยุ่งมากเพราะในตอนนั้นเขามักจะกลับบ้านดึกมาก
มีบางครั้งก็ไม่กลับบ้านเลย Once, he didn't come home for a long time, maybe a whole week or so. มีครั้งหนึ่งเขาไม่กลับบ้านนานมากน่าจะเกือบ1 สัปดาห์เลยมั้ง When I went out to buy food, I learned that he had become a criminal, and by extension, that made me a criminal's daughter. ตอนที่ฉันไปซื้อของฉันถึงได้รู้ว่าเขาเป็นสิ่งที่ผู้คนเรียกว่าคนบาปแล้วฉันก็กลายเป็นลูกสาวคนบาป But we can talk about that another day. แต่เราค่อยว่ากันเรื่องนี้ครั้งหน้าแล้วกันเนาะเกี่ยวกับคดี I actually have a lot of sympathy for Veronique and Baptiste. I can understand the hatred they feel for their father. อันที่จริงแล้วฉันเห็นใจเวโรนีกับพี่ชายของเธอมากนะทั้งยังเข้าใจความเกลียดชังในใจของพวกเขาอีก But that doesn't mean I'll allow them to walk the path of evil, even if it might lead to another sense of justice. แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าฉันจะให้อภัยที่พวกเขาเลือกที่ใช้เส้นทางแห่งความบาปและนั่นอาจจะนำไปสู่ความยุติธรรมที่แตกต่างกันอีกก็ได้เกี่ยวกับภาพยนตร์ Films are different from the real world. They're a form of art and represent the wishes in people's hearts. ภาพยนตร์ไม่เหมือนความจริงมันคือศิลปะเป็นความปรารถนาในใจของผู้คน I adore the Two Musketeers, and I'm very happy to have had the opportunity to act the role as one. ฉันชอบสองทหารเสือแล้วก็ดีใจที่ตัวเองเป็นหนึ่งในตัวละครหลักด้วยน่ะ I can't wait to catch the film when it premieres in the Opera House. I'm looking forward to seeing the audience's reaction to the climactic ending. รอมันออกมาฉายแล้วฉันอยากจะไปดูในโรงอุปรากรผู้คนจะต้องชอบตอนจบของภาพยนตร์เรื่องนี้แน่นอน Thank you for looking out for me. I'll see you at the award ceremony. I'd be very surprised if we don't win. ขอบคุณที่เป็นห่วงไว้เจอกันตอนที่ทำพิธีมอบนะฉันเชื่อว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะต้องได้รับรางวัลแน่นอนโอเคแน่นอนอยู่แล้วนะเดี๋ยวเปลี่ยนทีมคืนก่อน Threads of your fate lie in my hands. อันนี้ทำไงดีเราแบบมีแค่2 คนนี้นี่ก็ได้ไม่เป็นไรอันนี้คือทีมเฉพาะกิจแค่กิจกรรมเท่านั้นเนาะเดี๋ยวขออนุญาตว้าไปตรงนี้แล้วก็เลื่อนเวลาเลยแล้วกันนะฮะใกล้แล้วทุกคนจะ4 ทุ่มแล้วก็น่าจะใกล้จบแล้วนะครับโอเคถึงละไหนมาแค่สถานที่เหรอโอเคผ่านไปอีกสักพักหลังจากนั้นภาพยนตร์ได้ออกมาฉายอย่างราบรื่นและคดีฆาตกรรมที่เต็มไปด้วยปืนที่อะไรนะคดีฆาตกรรมด้วยปืนศิลาก็ปิดฉากอย่างเป็นทางการซาเวียพวกเราไม่ได้เจอกันสักพักแล้วนะ Hey there, you two. Sorry I've been scarce. I've been buried in marketing and preparing the film for release ever since we wrapped post-production. สวัสดีทั้ง2 คนขอโทษทีหลังจากที่ตัดต่อเสร็จฉันก็ไม่ได้ฉันก็เริ่มโปรโมทแล้วก็งานฉายภาพยนตร์อีกเลยโยงมากเลยแต่ตอน The award ceremony is today, right? Paimon wonders if we'll win the Farina Award. เป็นวันประกาศรางวัลแล้วนี่ใช่ไหมไม่รู้ว่าภาพยนตร์ของเราจะได้รับรางวัลเฟอร์นิน่าไหม I'd give it a 90% chance. เรามีความมั่นใจถึง 90% เลยล่ะ Farina! Oh, Paimon didn't know you were already here. You're earlier than everyone else. เฟอร์นิน่าที่แท้คุณก็มาถึงงานก่อนเรานี่เองมาเร็วกว่าคนอื่นจังนะเนี่ย I'm sure the others will also be here in no time. Xavier, if we end up getting called on stage, shouldn't you come up with a name for our crew? เหมือนกันถึงไม่ช้านะแต่จริงสิซาเวียภ
พูดถึงการรับรางวัลแล้วเจ้าควรจะตั้งชื่อให้ทีมของพวกเราหน่อยสิ But we don't even know if we're going to win. I wouldn't want to jinx our chances by celebrating early. กับผมยังไม่รู้ว่าจะได้รับรางวัลได้หรือเปล่าไอ้สิกระผมไม่กล้าทำเรื่องเปิดไวน์ฉลองโน่นแบบนี้หรอกนะ Just open your eyes. Surely you've seen the audience's reactions to our film. We've had nothing but critical acclaim. ลองเบิกตาดูปฏิกิริยาของพวกคนตอนที่ออกมาจากโรงละครสิไม่มีใครว่าไม่ดีเลยนะ You've also had conversations with the Opera House's operating staff, right? Didn't they want to increase the number of showings? ด้วยก็รู้นี่เจ้าหน้าที่โรงละครนั้นต้องติดต่อไปหาเจ้าและขอให้เจ้าเพิ่มจำนวนรอบฉายภาพยนตร์เรื่องนี้อีกแน่ๆ With the more you've made from the box office, you can now open your very own film company. กำไรจากการขายตั๋วก็มีพอที่ให้เจ้าเปิดบริษัทภาพยนตร์จริงจังแล้วนะสินะ But that's all credit to my amazing crew. You've all helped to make this a reality, so I can't be the only one asked to come up with a name. แต่นี่ไม่ใช่ความดีความชอบของกระผมคนเดียวนะแต่นี่เป็นความพยายามที่ร่วมกันของทั้งสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีที่แสนดีทุกคนกระผมจะไม่ตั้งชื่อนี้คนเดียวได้ Well, give it some thought. I'm sure the crew will respect your choice. งั้นเจ้าก็ลองคิดดูดีๆสิเราเชื่อทุกคนต้องเห็นด้วยแน่นอน All right, but before that, Traveler and Paimon, could I trouble you to quickly pay a visit to the Fortress of Meripede? ก็ได้แต่ก่อนหน้านี้ข้าเท่ากับพายมอนก่อนหน้านั้นข้าเท่ากับพายมอนสามารถรบกวนเธอไปที่ป้อมปราการมรพิษหน่อยได้ไหม Huh? But shouldn't we stay for the award ceremony? นี่แต่ว่าที่ทีมมอบรางวัลอยู่ที่นี่นะ I wanted to ask you two to invite Shavraz to join us at the ceremony. She's one of the lead roles after all. ฉันอยากจะขอให้เธอทั้งสองคนไปพาคุณเชลโลสมาซะหน่อยผู้เป็นหนึ่งในตัวละครหลักของเรามาที่นี่นะ I haven't been able to find her recently, so I haven't had the chance to invite her personally. ช่วงนี้ฉันไม่เจอเธอเลยก็เลยไม่มีโอกาสได้บอกเธอให้เข้าร่วมพิธีมอบรางวัลในวันนี้ด้วย According to the papers, the culprits of the musket murder case will be personally escorted today by the captain of the special patrol to the Fortress of Meripede. แต่ในหนังสือพิมพ์บอกว่าหัวหน้าทีมนักตระเวนพิเศษได้ทำการส่งมอบตัวนักโทษคดีปืนฆ่าศิลาไปยังป้อมปราการมรพิษด้วยตัวเองด้วย Oh, Paimon gets it now. อย่างนี้นี่เองเรื่องนี้ไว้ใจได้เลยนะ Yep, just wait here, Xavier, and maybe try to come up with a few snappy-sounding names. โอเคซาเวียเราอยู่ที่นี่แล้วพยายามได้ชื่อดีๆออกมาละกัน All right, then I'll leave you to it. ได้เลยแล้วรบกวนทั้งคู่ด้วยนะโอเคนี่เขาคุยกัน Will we really win an award? ได้รางวัลจริงๆเหรอ Trust me. When have I ever been wrong about something like this? วางใจเถอะนะสายตาของเรามองอะไรไม่ผิดหรอกโอเค alright ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมตรงนี้งั้นปะป้อมปราการมรพิษไก่หม้อแล้วก็เพลงป้อมปราการมรพิษจะขึ้นปองนี่ไง ไม่ได้มาสักนานแม่จะว่าคิดถึงก็คิดถึงแต่ก็ดีแล้วที่ไม่ได้มา This is as far as I'll be taking them. I'll leave the three of them to you now. ขั้นตอนการคุ้มกันสุดที่สุดท่อนลงเท่านี้ต่อไปก็ฝากพวกเขาทั้ง3คนไว้กับนายด้วยล่ะ Got another errand to run? ดูเหมือนว่าต่อจากนี้ยังมีธุระสินะ Something like that. I'm expected at a party.
ต้องรีบไปงานปาร์ตี้แล้ว Now that's something you don't hear every day. Found a new pastime? เฮ้ยจริงๆนี่กำลังหางานที่เด็กมาอยู่เลยฮะ No, it's just a special occasion. ไม่ก็เป็นแค่งานที่ค่อนข้างพิเศษ เชลาไดรี Festivals really do bring people together. It's been a while since I last had so many visitors at the Fortress of Meripede. เป็นเรื่องดีที่ได้เจอที่ได้ฉลองเทศกาลคณะทางฉันยังคึกคักตามไปด้วยเลย Call it the festival spirit, I guess. นี่แหละเทศกาลฟอนเทเนียฟอนเทนเนีย Yeah, you could say that. Even our head nurse has gotten herself all worked up preparing super deluxe nutritious shakes. Just one gulp and you'll have met all your nutrition needs. ใช่หัวหน้าพยาบาลได้เตรียมนมปั่นที่มีคุณค่าทางโภชนาการระดับดีลักซ์ไว้ด้วยซึ่งดีต่อสุขภาพระดับดีลักซ์เหมือนกัน Were you talking about work just now? เมื่อกี้พวกเธอคุยกันเรื่องงานกันเหรอ We've already finished discussing everything. So, what do you think about my heads up, Mr. Risley? คุยเสร็จแล้วล่ะฉันยังทักทายคนรู้ที่ด้วยใช่ไหม I believe I haven't yet made any promises or guarantees. ฉันยังไม่ได้ให้คำตอบที่ชัดเจนเลยนะ But you also didn't shoot me down. นายก็ไม่ได้ปฏิเสธนี่ Here, how about this? You could give everyone a copy of the newspaper. Perhaps on the day when the cover story happens to, oh, I don't know, expose a certain someone's misdeeds from 20 years ago? ฉันมีไอเดียดีๆส่งหนังสือพิมพ์ให้พวกเขาคนละฉบับอย่างเช่นหนังสือพิมพ์ที่มีเหตุการณ์เมื่อ20 ปีที่แล้วตีพิมพ์อยู่หน้าแรก I suppose then a certain someone may soon find himself the most unlucky person in the Fortress of Meripede. งั้นฉันก็ขอเล่าให้ดูว่ามีคนหนึ่งกำลังจะซวย While another two people will soon be hailed as heroes. งั้นฉันก็ขอเดาว่าทั้งสองคนก็จะถูกยกย่องว่าเป็นฮีโร่ Speaking of heroes, did you two need something from me? แต่ว่าไปแล้วเรื่องฮีโร่นี่พวกเธอฉลองพวกเธอทั้งสองคนนี่ไปมีเรื่องอะไรกันมา Actually, we're here for... แค่พวกเรามาแค่ You're here to invite me to the party, right? Don't worry, I didn't forget. มาเชิญฉันไปปาร์ตี้ใช่ไหมล่ะฉันยังไม่ได้ลืมหรอกนะว่าวันนี้เป็นวันอะไร Ooh, then let's head back right away! ฮะงั้นพวกเราไปกันเถอะ See you, Risley! Happy Fontenalia Festival! บ๊ายบายนะยูสุขสันต์วันเทศกาลฟอนเทนาเลีย And the same to you. สุขสันต์วันเทศกาลโอ้โหวาร์ปเลยเชลโรสเปิดแมปไว้จัง Go and enjoy the festival. ไปสนุกกับเทศกาลเถอะไอ้โดนไล่ไม่คุยด้วยยังโดนไล่อีก โอเคประเด็นคือเชลโรสเปิดแมปวาร์ปมาไวมากโอ้เชลโรสทำไมเธอไวจังเร็วอย่างกับสายฟ้าฟาด And the winner of the Farina Award for the first Fontenalia Film Festival is... ฉันขอประกาศรางวัลภาพยนตร์ที่ได้รับรางวัลเฟอร์ดินาในเทศกาลภาพยนตร์ฟอนตินาลีครั้งแรกก็คือ The Two Musketeers สองทหารเรือเสือสองทหารเรือก็แย่แล้วปกเท่มากอ่ะนี่พวกเราจริงด้วย Congratulations, Mr. Xavier. ขอบคุณมากยินดีด้วยนะคุณซาเวีย We won? I can't believe it! I really can't thank all of you enough! โอ้สวรรค์ฉันขอบคุณทุกคนมากจริง See? My takes on Fontaine's entertainment industry have never been wrong. เป็นไงขอคิดของเราต่อวงการบันเทิงของฟอนเทนไม่เคยผิดพลาดหรอก Now, please welcome to the stage the producer of The Two Musketeers, Mr. Xavier! ขอเชิญคุณซาเวียโปรดิวเซอร์สองทหารเสือขึ้นรับรางวัลบนเวทีเลยค่ะไป
Thank you. Thank you all so much for your recognition and support. While I'm up here, I would love to give special thanks to ขอบคุณทุกคนมากที่ให้การยอมรับและสนับสนุนภาพยนตร์ของพวกเราการที่ฉันมายืนตรงนี้ได้ต้องขอบคุณเป็นพิเศษให้กับ Time really flies, huh? เวลาผ่านไปเร็วจังเลยนะ It certainly feels that way. It feels like it was only yesterday when you were teaching me to hold a musket. เมื่อไม่กี่วันก่อนเชลล์เพิ่งจะสอนฉันใช้ปืนเอง Will you เอง come นี่ back นะ to Fontaine again? แล้วเจนจะมาฟอนเทนอีกไหม Of course. I'm very fond of this city. There are so many novel and interesting things that it's been hard to keep track of them all. แน่นอนสิฉันชอบเมืองนี้มีอะไรแปลกใหม่มากมายที่ยังดูไม่หมดเลย But how about you? Would you be interested in visiting Inazuma? แล้วเชลล์เองจะไปที่นิวซีแลนด์ด้วยไหม I can't say the thought has crossed my mind before, but I'd be willing to consider it now. ฉันยังไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้มาก่อนแต่ตอนนี้ถึงเวลาที่ต้องลองคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ดูบ้างแล้วล่ะ I will be eagerly awaiting your visit. It would be wonderful if you could visit my home and enjoy a taste of our tea and desserts. ฉันจะรอเธอมานะถึงตอนนั้นฉันก็อยากจะเชิญเธอมาเป็นแขกที่บ้านแล้วก็ให้เธอลองชิมชากับของหวานที่บ้านเราดูด้วยนะ Yeah, let's keep in touch. แต่ติดต่อกันบ่อยๆแล้วน่ะ Did you accomplish all you came here for? เป็นไปตามที่นายต้องการไหมล่ะ Yes. And you should visit Inazuma again sometime. ใช่แล้วเธอเองก็ควรที่จะกลับไปที่ฟอนเทนกลับไปที่อินิสมาด้วยนะ How has Ogura and her business been? ร้านตัดชุดโอกุนรับเป็นไงบ้างล่ะ To my knowledge, she's doing quite well. ก็อย่างเรียบร้อยดี Tell her I said hi. ขอทักทายเธอแทนฉันด้วยแล้วกัน I certainly will. ได้สิ I heard the thunderstorm has stopped. ได้ยินว่าบนเกาะไม่มีพายุไฟฟ้าคะนองแล้ว Yes, and the war has also been brought to an end. Peace and prosperity has returned to the islands. ใช่ไม่มีการต่อสู้อีกต่อไปมีแต่สันติภาพและก็ความสงบสุข I quite like the sound of that. Perfect for hanging textiles out to dry. ฟังดูดีจังเลยนะเหมาะกับการตากผ้าดีนะเนี่ย I'd like to offer my thanks again to the entire cast and crew. Without you, I would have never completed this film, much less had the opportunity to be standing on this stage. ขอขอบคุณทุกบุคคลที่ฉันได้กล่าวถึงไปอีกครั้งพวกคุณเป็นคนที่อัศจรรย์ใจจริงใช่พวกคุณเป็นคนที่พาฉันขึ้นมาบนเวทีและวันนี้และพวกคุณก็ได้สร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ขึ้นมาด้วย With the support of my entire crew, I would like to officially announce our film company, Musketeer Pictures. นอกจากนี้ด้วยความเห็นเป็นความเห็นชอบอย่างเป็นเอกฉันท์ของสมาชิกในทีมฉันจะขอตั้งชื่อทีมเซอร์เวียอย่างเป็นทางการว่าทานเสือพิกเจอร์ That has a really nice ring to it. เฮ้ยแต่เกินเชื่อออกมาแบบนี้ก็เท่ใช่ย่อยนะ Then in that case, let's please welcome all the members of Musketeer Pictures onto the stage for a commemorative photo. เพราะฉะนั้นขอเชิญสมาชิกทุกคนของทหารเสือพิกเจอร์ขึ้นมาถ่ายรูปหมู่บนเวที Oh, Paimon didn't know we'd also be taking pictures. ว้าวถ่ายรูปหมู่ด้วยล่ะ Director Farina, I believe you are the most deserving person to raise this trophy. ผู้กำกับเฟอร์ริน่ากับผมคิดว่าท่านควรจะเป็นคนชูถ้วยรางวัลนี้นะ No. There's no need. It's so embarrassing. ไม่หรอกน่าจะตายไป It's an honor the director deserves. ไม่มีใครเหมาะสมไปกว่าผู้กำกับอย่างคุณอีกแล้วนะ Yes, I agree. ที่สุดแล้วล่ะจะเป็นใครไม่ได้นอกจากคุณ Just accept that you're not getting out of this. เป็นยอดราชกรรมที่เถิดนะ Ready, everyone? 3, 2, 1. พร้อมหรือยัง3 2 1 Musketeer Pictures! อย่าพูดด้วยมาสกิเทียพิเจอน่ารักโอ้ดูดีทุกคนเลยอ่ะดูดีทุกคนจริงๆนะเดี๋ยวขออนุญาตแคปภาพไปก่อนนะครับ น่ารักทุกคนจริงๆนะเดี๋ยวสักครู่นะฮะ
อ๋อฮะอ๋อโอเคโอเคโอเคไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวพอดีว่าลองดูในโปรแกรมว่ามันมีไอ้นี่ไหมเดี๋ยวขออนุญาตแคปเผื่อไว้ด้วยแคปเผื่อไว้สองทีโอเคเรียบร้อยอ่ะจบอย่างเป็นทางการนะฮะสำหรับเควสในวันนี้สำหรับเควสกิจกรรมในรอบนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ผมเล่นแบบช้ามากขนาดเนี้ยเนาะเพราะปกติผมไม่เคยแบบทิ้งช่วงไว้นานเลยโอ้ยมีโปสเตอร์ไปไอ้นี่ด้วยแฮะวิเจ๋งไหนคุยถึงเฟอร์ดินาก่อนสิ Lady Farina, please allow me to take just one more photo of you. I would also love to get your autograph, just as a memento of our time together on the crew. เฟอร์ดินาท่านเฟอร์ดินาขออนุญาตให้กับผมถ่ายรูปของท่านอีกสักครั้งเถอะกระผมอยากจะได้ลายเซ็นของท่านอีกด้วยเพื่อเป็นระลึกเพื่อเป็นการระลึกถึงการร่วมมือในครั้งนี้ของเรานะ Hey, I've had enough of the camera flashes from when we were all up on stage. แต่ตอนที่รับรางวัลเราถูกกล้องถ่ายรูปรุมถ่ายจนตาพร่าที่แสงแฟลชมามากพอแล้วนะ Lady Farina, you are the best director I've ever met. The most photogenic maiden in all of Fontaine. This kind of lively and celebratory setting is exactly where you shine. I believe all photographers would agree. โอ้ท่านเฟอร์ดินาผู้กำกับที่เก่งที่สุดในตอนนี้กระผมเคยพบเจอมาเลยบุคคลที่ขึ้นกล้องเก่งที่สุดและก็เป็นท่านช่างบอกกับฉากที่มีชีวิตชีวาและก็ราบรื่นและก็อะไรนะแป๊บนึงเลื่อนเลยเช่นนี้เหลือเกินกระผมเชื่อว่าตากล้องทุกคนต่างคิดเช่นกัน Come, the brightest star of our land. Show us your light. The camera is waiting to sing praises of your beauty. มาเธอสุดยอดซุปเปอร์สตาร์ที่รักโชว์ออกมาโชว์ออร่าความจัดจ้านของท่านออกมาตัวถ่ายรูปทั้งหมดก็ต้องรอท่านอยู่ Well, I'm flattered, but ถึงเจ้าจะเอาเวลาขนาดนี้ก็เถอะนะ all right. I'll humor you and try a few more different poses. เอาเถอะเราจะลองโพสอีกสัก2-3 ท่าก็แล้วกัน I don't have to hold the trophy, right? แต่ไม่ถือถ้วยรางวัลได้ไหม Of course. You may pose however you like. แน่นอนจะทำอะไรก็ได้ทำได้หมดเลย Thank you so much. Thank you so much. By the heavens, my luck has been beyond belief. I'm having a hard time coming to terms with it now. Oh. โอ้ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆโอ้ขอบคุณพระเจ้าโชคของฉันมันช่างดีจนตัวเองจึงตกใจเลยโอเคติดอะไรเดี๋ยวนะอายะอายะโตะไปไหนอะอายะโตะหายเหลือโยมิยะกับเชโรสMiss Yoimiya, we haven't had the chance to talk, but please accept my thanks for everything you've done over the past few days. คุณโยมิยะก่อนอันนี้ไม่มีโอกาสได้พูดเลยเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นระหว่างช่วงนี้ต้องขอบคุณเธอมากด้วยนะ Oh, but I feel like I didn't do anything out of the ordinary. แต่ฉันยังจำไม่ได้แล้วว่าตัวเองทำอะไรพิเศษลงไปบ้างเลยนะ I'm very grateful for your assistance during that special performance in the warehouse. การแสดงในตอนท้ายนั่นฉันต้องขอบคุณที่เธอให้ความร่วมมือมากเลยล่ะ It was always going to be somewhat risky to engage and draw away Morris all on your own. ฉันรู้ดีว่าการอยู่ตามลำพังกับโมริสมันก็น่าจะอันตราย You're only a civilian and have never been trained to act in such a dangerous situation. เธอไม่ได้รับการฝึกอบรมเฉพาะไม่เหมือนกับพวกเราในทีมนักดนตรีพิเศษ Don't say it like that. As the director's assistant, it was my duty to help out the crew however I could. It was an honor to help you solve the case. อย่าเพิ่งนี้สิฉันเองก็เป็นผู้ช่วยกำกับนะแน่นอนมันต้องช่วยเต็มที่เพื่อทีมสิฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากด้วยซ้ำที่ได้ช่วยเชโรสไขคดี I have to admit though, my heart was thumping super hard the entire time I was laying on the ground. I was scared that everyone would notice. เมื่อถึงตอนที่นอนอยู่กับพื้นหัวใจฉันก็เต้นแรงจนคิดว่าจะโดนจับได้แล้วเถอะนะ
You did great. เธอทำได้ดีมากเลย Oh, and before I forget, if you ever visit Inazuma, please come and pay a visit to Naganohara Fireworks. I'll make some fireworks for you. I even know what shape I'd make. จริงสิถ้าเธอมาที่เดนสมาแล้วก็อย่าลืมมาหาฉันที่ร้านดอกไม้ไฟนากาโนฮาระนะฉันจะทำดอกไม้ไฟให้เธอส่วนรูปร่างของมันฉันจะคิดเอาไว้เรียบร้อยแล้วล่ะ I'm guessing a musket. ฉันไม่เป็นปืนฆ่าทีละใช่ไหม Telling you now would ruin the surprise. If you really want to see it, just come and visit me. ตอนนี้ยังไม่บอกไม่ได้หรอกนะแต่ที่จะบอกแล้วอยากรู้แล้วก็ต้องมาดูด้วยตาตัวเองต้องมาดูด้วยตาตัวเองที่อินาสมะแล้วละกันประมาณนั้น โอเคนะครับ ถือว่าจบลงไปแล้วเนาะโอเคผมไม่ได้รับพาร์ทกิจกรรมอันใหม่โอเคนะครับอายากะอายาโตะอยู่ไหนก็ไม่รู้เนาะเอาเป็นว่าผมไอ้นี่แล้วกันขออนุญาตปิดแค่นี้เลยก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวก่อนปิดดูไม่พอสุ่มได้อย่างมากก็แค่เท่าไหร่เอง7 โลป่ะไม่ถึง10นะใช่ไม่ถึง8ด้วยซ้ำก็คงไม่ได้อยู่แล้วแหละนะไม่เลยนะครับเอาเป็นว่าไม่ว่ากันแล้วก็แล้วกันไม่ว่ากันแล้วกันเนาะแต่วันนี้นะครับก็ต้องขออนุญาตปิดสตรีมก่อนพี่นี้นะฮะผมกำลังคิดว่าจะมาสตรีมพรุ่งนี้ดีไหมก็อาจจะเป็นเกมฟอนต์ไนท์ที่ผมบอกไปนะก็นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าเนาะแล้วก็ผมก็กำลังวางแผนว่าจะทำคลิปเหมือนกันนะก็ลองดูกันแล้วกันว่าจะเป็นคลิปเกมอะไรนะฮะก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขออนุญาตลาไปก่อนเราไว้เจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะครับผมไปละ